ภัตตาคารบินไห่ผมออกสู่สนามรบตั้งแต่อายุ 17 ตอนอายุ 18 ผมได้เข้าร่วมกองพลรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างเปยหมางชีวิตทหาร10 ปีเต็มไปด้วยบาดแผลในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของความขัดแย้งของกองพลรบผมได้ทิ้งร่องรอยที่ไม่มีวันลบเลือนไว้เมื่อผมตัดสินใจที่จะเกษียณพลตรีแห่งเปยหมางเป็นคนแรกที่ก้าวออกมาเพื่อหยุดผมและถึงกับอาละวาดครั้งใหญ่ ท่านนายพลใหญ่แห่งเปยหมังถึงกับต้องวุ่นวายขนาดนี้เพื่อเชฟคนหนึ่งและระดมกำลังพลดูเหมือนว่าฝีมือทำอาหารของนายจะยอดเยี่ยมจริงแน่นอนว่าหลังจากเข้าร่วมกองพลรบมา10 ปีผมได้เชี่ยวชาญทักษะมากมายไม่ว่าจะเป็น8สุดยอดอาหารหรืออาหารส่วนตัวหลากหลายชนิดผมสามารถทำมันได้อย่างง่ายดายในเมื่อท่านนายพลใหญ่แห่งเปยหมังให้ความสำคัญกับนายมากขนาดนี้แล้วทำไมนายถึงยังอยากจะปลดประจำการผมเหนื่อยแล้วและก็เบื่อด้วยตลอด10 ปีที่ผ่านมาผมติดตามกองทัพเปยหมางเดินทางไปทั่วประเทศแม้ว่าผมจะได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่แต่ผมรู้สึกเหมือนผักตบชวาที่ไร้รากที่ไม่มีที่ให้ใจผมได้พักผ่อนดังนั้นผมจึงอยากใช้ชีวิตสัก 2-3 วันในฐานะคนธรรมดากินดื่มอย่างเรียบง่ายมีความสุขกับภรรยาและลูกๆยายแก่คนนั้นคงจะบ้าไปแล้วอดอาหารมา3 วันเพียงเพื่อบังคับให้ฉันแต่งงานกับผู้ชายที่เต็มไปด้วยลมปากแบบนี้ดูสิว่าผู้หญิงคนนี้ใจร้อนแค่ไหนเธอคงใกล้จะสติแตกแล้วคุณป้าของผมช่างเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายจริงๆผู้ชายที่สง่างามและหล่อเหลาอย่างผมจะหาผู้หญิงแบบไหนไม่ได้เธอจำเป็นต้องบังคับให้ผมไปดูตัวด้วยเหรอนอกจากนี้ผมได้สืบเรื่องของเธอมาแล้วผู้หญิงคนนี้ชื่อเสียงของเธอในปินไห่ไม่ค่อยดีนักแล้วคุณชอบผู้หญิงแบบไหนล่ะผมชอบผมสั้นและจมูกที่เต็มอิ่มรูปหน้ากลมหน้าอกใหญ่และบ้านท้ายกลมผู้ใหญ่บอกว่าผู้หญิงแบบนั้นเหมาะสำหรับการมีบุตรและนิสัยใจคอล่ะมีชีวิตชีวาแปลกๆและควรจะตลกขบขันเล็กน้อยด้วยผมไม่ชอบผู้หญิงที่ดุสูงส่งและยิ่งใหญ่เสมอราวกับป้าทุกคนเป็นหนี้พวกเธอหลายหมื่นหยวนคุณผู้หญิงอย่างคุณเสแสร้งเกินไปเธอตัวเล็กผมยังรับมือคุณได้แล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการแต่งงานการแต่งงานก็เป็นเพียงแค่การทำตามขั้นตอนและรับใบรับรองแล้วทุกคนก็ใช้ชีวิตของตัวเองส่วนเรื่องที่เรียกว่ารักนิรันดร์นั่นก็แค่คนที่ไม่มีทางที่จะหาใครที่ดีกว่าได้ก็แค่จับคู่กันเพื่อใช้ชีวิตผมพูดทั้งหมดนี้แล้วถ้าเธอยังอยากแต่งงานกับผมเว้นแต่เธอจะเป็นคนโง่เง่าโดยสมบูรณ์เรามาแต่งงานกันเถอะคุณบอกผมมาเด็กในท้องของคุณกี่เดือนแล้วแน่นายคิดว่าตัวเองตลกมากหรือไงในเมื่อคุณไม่ได้ท้องทำไมคุณถึงรีบร้อนนักที่จะแต่งงานกับผมเพราะเรามีสัญญามั่นกันอยู่นั่นมันเหตุผลอะไรกันตราบใดที่คุณยกเลิกการมั่นหมายฉันสาบานฉันจะไม่ตามต่อยายคุณอย่างไม่ลดและแน่นอนทำไมนายไม่ยกเลิกการมั่นล่ะตราบใดที่นายยกเลิกการมั่นฉันจะไปทันทีและฉันจะมอบค่าฉีกสัญญาจำนวนมากให้ด้วยถ้าผมยกเลิกการมั่นหมายคุณป้าผู้เผด็จการของผมอาจจะหักขาผมได้เราจะแต่งงานกันแบบนี้เลยเหรอฉันที่ยังสาวอยู่เลยกำลังจะก้าวเข้าสู่หลุมศพของการแต่งงานแล้วบรรดาคนรักเก่าของฉันที่อยู่ข้างนอกล่ะฉันควรทำยังไงดีฉันจะไม่ร้องให้ตลอดเวลาทุกวันเลยเหรอไอสารเลวเอ๋ยเดี๋ยวก่อนนี่คือ 50,000 บาทถ้ามีอะไรที่คุณชอบก็ซื้อไปเลยถือว่าเป็นของมั่นไม่ต้องกังวลถึงแม้การแต่งงานของเราจะเป็นไปตามข้อตกลงผมจะไม่ทำไม่ดีกับคุณฉันไม่สนใจเงินจำนวนน้อยนิดของนายหรอกเอาเงินค่าปลดประจำการของนายเก็บไว้ใช้สำหรับการแต่งงานครั้งที่2ของนายเถอะนี่คือ5 ล้านกลับไปพบคุณย่าของฉันกับฉันเถอะคุณหมายความว่าอย่างไงคุณกำลังบอกว่าคุณต้องการให้ผมเป็นลูกเขยที่มาอยู่บ้านภรรยาเหรอการแต่งงานกับฉันซีอีโอที่สวยที่สุดของปินไห่และการมาเป็นลูกเขยที่อาศัยอยู่ในบ้านมันมากเกินไปหรือไงคุณยกย่องตัวเองแบบนั้นไม่ใช่เหรอพวกเราที่มาจากเปยหมางล้วนเป็นลูกผู้ชายที่มีความซื่อสัตย์แน่วแน่การขอให้ผมเป็นผู้ชายที่ถูกเลี้ยงดูเป็นการดูถูกพี่น้อง300,000 คนในเปยหมางของเราอีกอย่างตระกูลลูกเก่าแก่ของเรามีทายาทคนเดียวมา8ชั่วอายุคนแล้วและพวกเขาก็กำลังรอให้ผมเขียนชื่อลูกของผมลงในพงศาวดารตระกูลอย่างเต็มที่ถ้าคุณต้องการให้ผมแต่งเข้าตระกูลของคุณเรากลับไปเดี๋ยวนี้เลยแล้วหย่ากันซะถ้าเราหย่ากันวันนี้ตอนที่เรากลับไปคุณย่าจะถลกหนังฉันแน่ได้โปรดอย่าตกลงถ้าป้าของฉันรู้เข้าเธอจะต้องรีบมาที่นี่คืนนี้แน่แล้วหักขาฉันก็ได้ผมตกลงที่จะกลับบ้านไปกับคุณนี่คือสิ่งที่นายหมายถึง
การที่ฉันชนะตั้งแต่จุดเริ่มต้นของชีวิต บ้านหลังแรกเหรอ คืนนี้ฉันจะพักที่นี่ แน่นอนว่าผมก็ต้องบอกคุณข่าวดีบางอย่างด้วย ในขณะที่คุณยังบ่นอยู่ เกี่ยวกับการแต่งงานกับพ่อครัว พ่อครัวคนนี้ เขาก็ได้กลายร่างเป็น ผู้ได้รับผลประโยชน์จากการรื้อถอนไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันคงได้แต่งงานกับคนที่มีฐานะสูงกว่า ให้ผมอธิบายข้อเท็จจริงให้คุณฟังสำหรับบ้านของผมหลังนี้ ถ้าผู้พัฒนาโครงการไม่ชดเชยให้ผมสัก10 ล้าน ผมก็จะเน่าตายอยู่ในบ้านหลังนี้ ผมจะเป็นคนที่ไม่ยอมย้ายออกไปตลอดชีวิต ประธานบริหารกลุ่มจบินเซิง อย่าอายเลย นั่งตรงไหนก็ได้ตามสบาย มีที่ให้ฉันยืนด้วยเหรอเนี่ย อย่าดูถูกห้องโสมๆนี้ไป ห้องนี้มีทุกอย่างครบครัน มีน้ำร้อนในห้องน้ำ ไปอาบน้ำก่อนเลย ผมจะไปจัดที่นอนให้ โอ้พระเจ้าข้าฉันให้ตายไปเลยเถอะ อาบน้ำเสร็จเร็วขนาดนี้เลยเหรอ คุณกระตือรือร้นที่จะเข้าหอเหรอ สภาพห้องน้ำของนาย ฉันไม่สามารถอาบน้ำในนั้นได้จริงๆ ฉันว่านายยังพอมีจิตสำนึกอยู่บ้าง ที่รู้ว่าควรนอนบนพื้น คุณอยากจะมานอนบนเตียงใหญ่ของผมเหรอ ฝันไปเถอะ เสื่อปูพื้นนั่นสำหรับคุณ นายไม่รู้เหรอนายไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นผู้หญิง ผมก็เป็นคนป่วยเหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้ตอนที่ผมออกไปสู้รบ ผมได้รับบาดเจ็บที่หลัง หมอบอกผมว่าให้ผมนอนบนเตียงนุ่มๆบ่อยๆ มันดีต่อหลัง คนอย่างคุณ ที่นั่งอยู่ในออฟฟิศทั้งวัน ควรนอนบนเตียงแข็งๆ มันดีต่อหลัง ไอเชฟสารเลว นายกำลังอ้างว่านายไปออกรบและฆ่าศัตรูมาหรือไง ลู่หูเว่ย นายเป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย แกไอ้ลูกฉันให้เวลาแก3 วินาที ออกมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น ฉันจะทำให้แก เป็นผู้ชายไม่ได้อีกต่อไป นายตกลงนายคือลูกบุ๋ยใช่ไหม คุณเป็นผู้ปกป้องเธอหรือ หรือคุณเป็นอดีตแฟนที่ยังคงมีความรู้สึกอยู่ โซโรสเวียคืนนี้เธอจะอยู่ที่นี่หรือเปล่า ถูกต้องแล้ว เธอเพิ่งอาบน้ำเสร็จและกำลังจะเข้านอน เรากำลังจะเข้าหอทันที ถ้าแกกล้าแต่ต้องเธอทายาทชายคนเดียวของตระกูลลูกแบกชั่วอายุคน จะสิ้นสุดลงในคืนนี้ เสวียเป่า ออกมานี่เดี๋ยวนี้ ใครอนุญาตให้นายใช้ วิธีเรียกที่น่ารังเกียจแบบนั้นกับฉัน รั่วเสวียเขา คุณรู้จักเขาหรือ สู่รุ่ย ลูกบุญธรรมของพ่อฉัน ถ้าอย่างนั้นเขาก็คือพี่เขยของผม ยินดีที่ได้รู้จักยินดี เสวียเป่า ทำไมเธอไม่บอกผมก่อนหน้านี้ รีบ เข้าไปข้างใน แล้วชงชาผูกชั้นดีที่สุดของผม มาให้พี่เขยของผม รูสเบียแค่เอ่ยปากมาคำเดียว ผมจะจัดการในเด็กนี้ให้พิการทันที พอได้แล้ว นับจากนี้ไปต่อหน้าคนนอก อย่าทำตัวสนิทสนมเกินไป รูสเบีย คนนอกหรือ พี่เขย ตามความเข้าใจของผมที่มีต่อเสวียเป่า ชาร้อนถ้วยนี้ พี่คงจะไม่ได้ดื่มมันหรอก รีบกลับไปล้างตัวแล้วเข้านอนซะ อย่ามารบกวนพวกเรา พวกเรากำลังเข้าหอ ใช่ บนฟันของพี่ มีเศษต้นหอมติดอยู่ ไอโน่แกกำลังพยายามเล่นเกมลัดพาทุกกับฉัน ใช่ไหม ถ้าแกมีความกล้าแกก็ลงมาที่นี่สิ ลงมา ให้ผม แนะนำตัวเองอีกครั้ง ผมคือโซรุยในปีไหนผู้คนเรียกผมว่าโยมาบานาเยน คุณกำลังพยายามข่มขู่ผมหรือ คุณไม่รู้หรือว่าการขู่คนให้ตายต้องชดใช้ด้วยชีวิต เอาชีวิตฉันไปได้งั้นเหรอแกเชื่อไหมว่าแค่คำพูดเดียวจากฉัน พวกเขาจะรีบไปเขียนพินัยกรรม พวกเขายินดีที่จะผ่านฝ่ายและนามเพื่อเจ้านายของพวกเขาโดยไม่ลังเลอย่ามาลองดี ไม่อย่างนั้น คืนนี้ฉัน เอาเลยพูดต่อไป ฉันรู้
ว่านายมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลซูยูบานแต่ว่านายกับผู้สวีโดยพื้นฐานแล้วเข้ากันไม่ได้ คุณรู้หรือไม่ว่าพวกเราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว หลังจากคืนนี้จะไม่มีใครรู้ ดูเหมือนว่าตระกูลสู่ที่ต้องการยกเลิกการมั่นหมายไม่ใช่แค่เสวียตเป่าคนเดียว คุณถูกพ่อของเสวียตเป่าส่งมาหรือ I know ทำตัวให้สมจริงหน่อยความแตกต่างทางสถานะระหว่างพวกนายสองคนมันกว้างใหญ่เกินไปช่างวางทางภูมิหลังครอบครัวของนายมันใหญ่เกินไปพวกนายถูกกำหนดให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันถ้านายอยากแต่งงานกับลูกของเรานายไม่คู่ควร พี่เขยพี่พูดได้ถูกใจผมจริงๆผมย้ำกับเสวียตเป่าหลายครั้งว่าความทะเยอทะยานของผมไม่ได้อยู่ที่เรื่องความรักผมเพียงแค่รอคอยช่วงเวลาที่จะได้กางปีกและท่องไปในโลกกว้างผมจะถูกจำกัดอยู่ในน้ำในบ่อเดียวได้อย่างไรแต่เสวียตเป่าร้องไห้และยืนกรานที่จะแต่งงานกับผมไม่อยากแต่งงานกับเธอถ้าผมไม่แต่งงานกับเธอเธอก็ขู่ว่าจะฆ่าตัวตายการแต่งงานของเราเป็นไปเพื่อมนุษยธรรมโดยแท้ อะไรนะแกกลายเป็นหงส์ที่แผ่นฟ้าในขณะที่ไก่มุกผู้ทรงเกียรติแห่งตระกูลโซกลายเป็นคางคกที่คนบอกไปแล้วนั่นหรือแกเป็นแค่เพราะควรกับที่ใช้เวลา10 ปีในปริมาณเอาความแปลมาจากไหนมากมายขนาดนี้ไอ้บาทเลยแกไม่มีสามัญสำนึกเลยหรือไอ้บาทเอ้ยแกไม่เลิกควรใจฉันแถมยังโทรหาฉันอีกหรือโทรมาเรื่อยๆทำไมถึงโทรมาไม่หยุดพี่หลงเฟยในผลเตี้ย12 หยวน 50 เซนต์แถมยังปัสเซตลงอีกเรื่องน่าเป็นคนแบบไหนกันเนี่ยขออภัยด้วยครับท่านถ้าท่านไม่ได้ดูแลครอบครัวท่านก็จะไม่รู้ถึงค่าครองชีพโปรดยกโทษให้ข้าด้วยโปรดยกโทษให้ข้าด้วยดูแลตัวเองด้วยนะครับท่านนี่คือสิ่งที่แกเรียกว่านายพลจัตวาเห็นป่วยมังงั้นหรือหลงเฟยนายพลจัตวาเห็นป่วยมัง ถูกต้องแล้วคนที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้คือหลงเฟยสองคนที่อยู่ข้างๆเขาต่างก็เป็นรองผู้บัญชาการของเขาอย่าดูถูกพวกเขาเพียงเพราะพวกเขาเป็นรองผู้บัญชาการแต่พวกเขาก็เป็นเทพสงครามระดับสูงของเปยหมากด้วย ไอ้สามคนนี้หน้าตาประหลาดแกบอกฉันว่าเขาคือนายพลจัตวาหลงเฟยเหรอเขาดูแย่กว่าแกอีกนะ ฉันมั่นใจฉันรู้จักเขามา10 ปีแล้วต่อให้เขากลายเป็นเท่าฐานฉันก็ยังจำเขาได้เขาก็แค่ตัวเตี้ยไปหน่อยแม้จะใส่รองเท้าแล้วเขาก็สูงแค่เกิน 1.7 เมตรมานิดเดียวแต่ในเปยหมางพลังการต่อสู้โดยรวมของเขาเป็นรองแค่ลู่ชิงชางจิตวิญญาณแห่งเปยหมางเขาคือผู้ที่ไม่มีใครโต้แย้งได้บุคคลอันดับ2เขาได้รับฉายาว่านายผลเตี้ย รู้ป่ะเว้ยนายกำลังดูถูกสติปัญญาของฉันอยู่เหรอ เอาล่ะพี่เขยให้ผมแนะนำให้รู้จักกับตำนานแห่งเปยหมางเหล่านี้นี่เป็นเพราะนายเท่านั้นที่ได้รับประโยชน์จากเส้นสายของฉันถ้าเป็นปกตินายไม่มีคุณสมบัติด้วยซ้ำที่จะทักทายพวกเขา ใครอยากจะทักทายพวกคนฉันทำตรงนี้และกล่าวสวัสดีกัน มาหลงเฟยเมื่อกี้รองของนายเขาโทรหาฉันแล้วบอกว่าไม่ใช่เหรอพี่น้อง 5,000 คนจะมาดื่มไวน์งานแต่งงานของฉันทั้งหมดทำไมถึงมาแค่พวกนาย3 คนล่ะ พี่ถ้าคน 5,000 คนมาทั้งหมดขนาดจะใหญ่โตเกินไปเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพินไห่คงจะน่าไม่ติด พี่เขยนายไม่ได้ยินเหรอท่านนายปลงกำลังคำนึงถึงผลประโยชน์ของปินไห่ถ้าทุกคนมาปรากฏตัวการจราจรในปินไห่อาจเป็นอัมพาตได้เลยทีเดียวเซียวเฟยให้ผมแนะนำนายนี่คือพี่เขยของผม พวกแกไอ้สัตว์เลวพวกแกกำลังเล่นละครคู่กันอยู่หรือว่าเป็นการแสดงตลก2 คนแกโกรินพอแล้วหรือยังแกรู้ไหมบทลงโทษคืออะไรสำหรับการแอบอ้างเป็นนายพลจัตวาแห่งเปยหมางท่านว่าอะไรนะท่านบอกว่าแกรู้ไหมแกจะต้องถูกตัดสินจำคุกกี่ปีสำหรับการแอบอ้างเป็นวีรบุรุษของประเทศจีนข้าไม่ได้แอบอ้างเป็นใคร The film ข้า was คือหลงเฟย translated and แกคือหลงเฟยเหรอ narrated by M. ถ้าอย่าง Media. นั้นฉันก็เป็นพ่อของหลงเฟย นี่คือพี่เขยของผมอย่าทำอะไรรุนแรงกับเขามากนะ กล้าดียังไงมาที่ข้าไอ้ที่นั่นกล้าดียังไงมาทำร้ายเจ้านายของเราข้ามันซะวันนี้ต่อให้กองทัพเปยหมาง5,000 นายของมันปรากฏตัวขึ้นจริงๆฉันก็จะฆ่าแกมันให้สำเร็จ พี่เขยโปรดอย่าทำอะไรหุนหันพลันแล่นไม่อย่างนั้นผลที่ตามมาจะคาดไม่ถึง ใส่หัวไปได้แล้วลองขยับดูสิถือปืนแล้วคิดว่าจะข่มขู่ฉันได้เหรอ
แกประเมินฉันทำไปแล้วยมมาบาหน้าเย็นในปลินของแกกระบอกนี้มีกระสุนกี่นัดมันจะฆ่าพวกเราทั้งหมดได้ไหมไม่ต้องห่วงฉันโจมตีพี่อย่าโทษข้าเลยเขาบังคับให้ข้าทำเช่นนี้โดยเจ้านายของเราอย่าเพิ่งยิงกองทัพเปลยมังบุคลากรทั้งหมดก้าวไปข้างหน้า ฉันรู้ว่าพวกนายจะมาตั้งนานแล้ว พี่น้อง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แกพยายามหลอกใครกองทัพเปลยมังอยู่ที่ไหนบุคลากรทั้งหมดเตรียมพร้อมสุขสันต์วันแต่งงานครับหัวหน้าหน่วยเก่าสุขสันต์วันแต่งงานครับหัวหน้าชุดเก่า ฉันแก่แล้วทนดูเรื่องแบบนี้ไม่ไหว เมื่อครูแทนพูดว่าแม้ว่าลูกน้อง5,000 คนของข้าจะมาทั้งหมดท่านก็จะยังคงขาดข้ามาสิรับปืนไปข้าจะให้โอกาสท่านข้าแค่กลัวว่าท่านจะไม่กล้าท่านนายพลจัตวาผมก็อภัย15 ปีที่แล้วพ่อของข้าในการรบป้องกันชายแดนได้สละที่เพื่อประเทศชาติอะไรนะเจ้าอยากเป็นพ่อของข้าเหรอผมไม่กล้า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 คืนนี้เจ้าจะชดใช้ยังไง พอได้แล้วเสี่ยวเฟิงบารมีของนายในฐานะนายพลจัตวาแห่งเปยหมางยังโอ้อวดไม่พออีกเหรอนายตั้งใจจริงๆเหรอที่จะซ้อมพี่เขยของฉันให้ตาย ได้ให้เกียรติหัวหน้าหน่วยเก่าหน่อยสไลด์แถวครับเดินหน้าเขาอยากจะที่ฉันให้ตายจริงๆพี่ถ้าท่านมีปัญหาอะไรโทรหาข้าได้เลยพวกคนต่างชาติเหล่านั้นเมื่อพวกเขาเห็นคนจากเปยหมางของเราพวกเขาทั้งหมดก็เดินเลี้ยงเราไปข้าอยากรู้จริงๆว่าใครในประเทศนี้ที่ตาบอดขนาดนั้นทิ้งกล้ามายุ่งกับพวกคนที่มาจากเปยหมางของเรา ฉันลูกอู่เว่ยรับราชการทหารมา10 ปีผ่านสมรภูมิมานับร้อยนอกจากไอ้โง่ตาบอดคนนั้นใครหน้าไหนกล้ามายั่วโมโหฉันอีก ดูแลตัวเองด้วย ดูแลตัวเองด้วย ไปกันเถอะ พี่เขยนายติดชีวิตฉันไว้ถ้าไม่ใช่เพราะฉันพวกเขาตั้งใจจะฆ่านายจริงๆแต่ไม่ต้องกังวลนายเป็นพี่เขยของฉันเรื่องน่าอับอายของนายในคืนนี้เร็วเขาช่วยเขาขึ้นมาช้าไปหมดแต่ไม่ต้องกังวลนายเป็นพี่เขยของฉันเรื่องน่าอับอายของนายในคืนนี้ ฉันจะไม่ออกไปแพร่งพรายที่ไหนแน่นอน ฉันขอบคุณคุณ ไปให้พ้นฉันต้องรีบกลับไปที่ห้องหอเดี๋ยวนี้โอ้คำสั่งให้หยุดงานทั้งหมดในเขตการรื้อถอนทันทีคุณนุเป็นคนหลับยากและไว้เท่าเสียนและอีกอย่างเกี่ยวกับเรื่องคืนนี้ถ้าใครกล้าปล่อยแท้แม้แต่คำเดียวฉันจะฆ่ามัน ดูจากความกระวนกระวายของนายก่อนงานแต่งงานฉันคิดว่าครอบครัวของนายชอบฉันมากฉันไม่คิดเลยว่านอกจากนายแล้วไม่มีใครชอบฉันเลยพูดตามตรงการที่นายทำให้ฉันตกอยู่ในสถานการณ์นี้ทำให้ฉันลำบากใจมากฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันควรจะจัดการแต่งงานของเราครั้งนี้ต่อไปอย่างไรถ้าคุณจัดการมันได้ไม่ดีก็อย่าจัดการเลยอย่ากับฉันซะเราแยกทางกันไปเลยก็ได้เธอหยุดได้ไหมทำตัวเหมือนภรรยาที่จู้จี้ขี้บ่นถ้าฉันสามารถหย่านายได้นายคิดว่านายจะยังสามารถเข้าประตูตระกูลลูกของเราได้อยู่หรืออีกอย่างนายดูไม่ออกหรือว่าแววตาของฉันที่มีต่อนายมีแต่ความดูถูกเหยียดหยามเท่านั้นนายพอแล้วการทะเลาะกันเองตอนนี้มันมีประโยชน์อะไรถ้าเราต้องการหย่ากันอย่างราบรื่นในอนาคตเราต้องรวมเป็นแนวหน้าเดียวกันและแบ่งปันทรัพยากรนายคิดว่าฉันอยากแต่งงานกับนายหรือไงเพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะแต่งงานกับนายคุณย่าอดอาหารมา3 วันแล้วนายมีอาการป่วยลับที่น่าอับอายบางอย่างหรือว่านายป่วยหนักและอยู่ได้ไม่นานแล้วนายสิที่ป่วยไม่น่าจะใช่สิ
ฉันเป็นแค่พ่อครัวธรรมดาที่มีตำแหน่งแค่หัวหน้าชุดตอนที่ฉันปลดประจำการตระกูลซูของเธอเป็นตระกูลร่ำรวยระดับสูงในปินไห่และรูปลักษณ์ของเธอก็ไม่เลวเหมือนกันคุณย่าจำเป็นต้องเอาชีวิตมาขู่จริงๆหรือท่านกลัวขนาดนั้นเลยหรือว่าเธอจะหาคู่แต่งงานไม่ได้นายสิที่จะไม่ได้แต่งงานครอบครัวร่ำรวยในปินไห่ทั้งหมดมีกี่ครอบครัวและคุณชายที่ต้องการมาเป็นคู่มั่นของฉันแต่คุณย่าบอกว่าตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านจะไม่ยอมให้ตระกูลซูทำการทรยศหักหลังโดยเด็ดขาดเว้นแต่นายจะยกเลิกการมั่นไม่อย่างนั้นฉันก็ต้องแต่งงานกับนายแล้วคุณล่ะทำไมคุณถึงแต่งงานกับผมพ่อแม่ของผมเสียชีวิตไปตั้งแต่ผมยังเด็กเป็นท่านป้าของผมที่ทำงานหนักอย่างแสนสาหัสเพื่อเลี้ยงดูผมก็คือที่บ้านหลังเล็กๆที่ทรุดโทรมแห่งนี้ถึงแม้ว่าท่านป้าจะอายุมากกว่าผม5 ปีและพวกเราไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันเลยท่านก็ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากเพื่อเลี้ยงดูผมความปรารถนาสูงสุดของท่านป้าคือการเห็นผมลงหลักปักฐานและเริ่มต้นอาชีพและสืบทอดเชื้อสายของตระกูลลูกเก่าแก่ผมไม่อยากให้ท่านป้าต้องเสียใจหรือกังวลแต่ถึงแม้คุณจะแต่งงานกับผมคุณก็ยังไม่สามารถทำตามความปรารถนาของป้าคุณได้นั่นคือเหตุผลที่ผมแจ้งให้คุณทราบล่วงหน้าตอนนี้แม้จะแต่งงานแล้วก็ตามคุณก็ไม่สามารถหยุดผมได้จากการแสวงหาความรักที่แท้จริงผมไม่อยากให้ท่านป้าผิดหวังส่วนเรื่องการแต่งงานตามสัญญาระหว่างเราถือว่ามันเป็นเพียงพิธีมงคลเพื่อปัดเป่าโชคร้ายให้ท่านป้าก็แล้วกันเธอเป็นแค่คนเลวช่างเถอะพรุ่งนี้คุณย่าอยากพบเธอพอท่านเห็นเธอในสภาพแบบนี้ฉันมั่นใจว่าในไม่ช้าท่านจะให้ฉันหย่ากับเธอจริงหรือนั่นคงจะวิเศษมากซูโรสเวียถ้าแกกล้าพาไอ้ขยะชิ้นนี้พาประตูหลักของตระกูลซูแกก็ไม่ใช่พี่สาวของฉันอีกต่อไปซูหมิงเธอทำบ้าอะไรอยู่เมื่อวานนี้ผู้ชายที่ฉันชื่นชมมากที่สุดในชีวิตลู่ชิงชานเสียชีวิตในการต่อสู้เพื่อประเทศชาติและเมื่อวานนี้ซูรุสเวียผู้หญิงที่สมิงชื่นชมมากที่สุดแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่เคยเป็นเชฟมา10 ปีผู้ชายที่ไร้ประโยชน์ The film was translated and narrated by คุณเคยโปรดรับความเสียใจจากผมด้วยแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องชี้แจงเป็นน้องสาวของคุณเองที่ยืนกรานจะแต่งงานกับผมไอ้คุณแซ่ลูกแกไม่มีความละอายบ้างเลยเหรอสิ่งที่แกรู้จักมีแค่การซ่อนอยู่ข้างหลังผู้หญิงทำตัวเหมือนคนขี้ขลาดถ้าแกมีความแปลกพอก็สู้กับฉันตัวต่อทุสิเข้ามาเลยฉันกลัวว่าฉันจะเผลอต่อยนายอย่างไม่ยั้งมือฉันให้เกียรติเธอมากเกินไปหรือเปล่ารอฉันอยู่ที่นั่นเมื่อเธอสั่งเมาแล้วถ้าเธอกล้าพูดกับฉันด้วยท่าทางแบบนี้อีกฉันเชื่อว่าเธอจะได้เรียนรู้บทเรียนอย่างแท้จริงตอนนี้ใส่หัวไปให้พ้นหน้าฉันพวกแกไปก่อนเถอะฉันจะไปบอกคุณย่าจะต้องเตะไอ้ขยะนี้ออกจากบ้านไปแน่นอนสมแล้วที่เป็นทรราชหญิงอันดับ 1แห่งปินไห่คุณย่าของคุณเกลียดอะไรบ้างท่านมีข้อห้ามอะไรบ้างผมควรทำอย่างไรเพื่อให้คุณย่าของคุณเกลียดผมเธอไม่จำเป็นต้องพยายามทำตัวสภาพที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้มันก็น่ารังเกียจมากพอแล้วถ้าอย่างนั้นผมก็วางใจได้ท่านผู้เฒ่าสู่หากท่านไม่ต้องการทำตามสัญญาการแต่งงานผมจะไม่โทษท่านแต่ผมลูกหูเหวยผู้รับราชการทหารมา10 ปีบุรุษเหล็กกล้าแม้แต่การแต่งงานก็ยังต้องทนรับความอับอายทุกรูปแบบจากตระกูลสู่ของท่านกำลังปฏิบัติต่อผมเหมือนลูกเขยที่มาอาศัยอยู่จริงๆหรือคุณย่าต้องโกรธแน่โดยปกติแล้วท่านให้ความสำคัญกับมารยาทและการอบรมสั่งสอนมากที่สุดดูเหมือนว่าการแต่งงานครั้งนี้ในวันนี้ในที่สุดก็สามารถยุติลงได้สมกับเป็นคนจากไปม้าจริงๆเสียงดังเต็มไปด้วยพลังชีวิตมาทานอาหารเช้ากับย่าเธอนี่ทำไมเรื่องนี้ถึงไม่เป็นไปตามแผนผมทานเสร็จแล้วเชิญท่านทานต่อให้สบายอู้เว่ยหนูบอกว่าคนในตระกูลซูของเราดูถูกหนูบอกย่ามาว่าพวกเขาเป็นใครแล้วย่าจะไล่พวกเขาออกจากตระกูลซูและลบชื่อพวกเขาออกจากบัญชีรายชื่อตระกูลผมได้เจอผู้เก่งกาจเข้าแล้วท่านผู้เฒ่าคนนี้ไม่ธรรมดาเลยท่านผู้เฒ่าซูหากท่านต้องการเล่นเกมใหญ่ขนาดนี้จริงๆผมเกรงว่าตระกูลซูของท่านจะไม่เหลือผู้คนมากนักคุณย่าไอ้ลูกเขยที่มาใส่อยู่มารังแกผมใครก็ได้ลากไอ้ขยะนี้ออกไปหักขาแกซะไม่สิเดียวก่อนครับคุณย่าผมแค่ล้อเล่นทับพิกเรย์ผมแค่ล้อเล่นคุณย่าอู้เว่ยย่าจะบอกความจริงกับหนูด้วยตราบใดที่หนูมีความสุขถ้าหนูเต็มใจเรียกย่าว่าย่าแลกกับหลานชายแท้ๆ3 คนก็ได้
คุณย่าถึงแม้จะนับหนูซึ่งเป็นหลานสาว ท่านก็มีหลานทั้งหมดแค่3 คนเท่านั้น ท่านจะยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อหลานเคยคนเดียวจริงๆหรือปล่อยให้ตระกูลซูต้องสิ้นสุดลงหรือ ฉันแค่แสดงออกถึงความชอบพอที่มีต่ออูเวยและใช้กลวิธีการพูดที่เกินจริงอย่างมาก ดูแกสิทำตัวเหมือนหมาจนตรอกอย่าบอกนะว่า แกก็เคยรังแกอูเวยของย่าด้วย คุณย่า ใช่แล้วเธอรังแกผม เธอเย่อเย้ยผมว่าเป็นพ่อครัว เธอบอกว่าผมมีกลิ่นควันจากการทำอาหาร เธอเห็นผมไม่น่าพอใจไม่ว่าจะมองมุมไหน ก่อนวันแต่งงาน เธอยังบังคับให้ผมเซ็นสัญญาก่อนสมรสกลัวว่าผมจะเอาเปรียบเธอ ในคืนวันแต่งงาน เธอไม่เพียงแต่บังคับให้ผมนอนบนพื้น แต่ยังวางมีดไว้ใต้ผมด้วย ท่านผู้เฒ่า ผมรู้สึกถูกเอาเปรียบจากการแต่งงานครั้งนี้จริง แกกล้าดียังไงมาทำเป็นผู้ถูกกระทำแล้วโวยวายก่อน ไอ้สารเลว ๆ ท่านยังต้องการการหย่าร้างนี้อยู่หรือไม่ คุกเข่าลง อูเว่ยเสวียเป่าไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา เธอได้เผชิญหน้ากับอุบัติเหตุที่คุกคามชีวิตหลายครั้ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เอง เธอเกือบถูกรถไฟยาว 30 เมตร ชน โชคร้าย ผมก็เคยประสบกับโชคร้ายมาก่อน แม้แต่ดื่มน้ำเย็นก็ยังรู้สึกโชคร้าย เสวียเป่าตั้งแต่เข้ารับช่วงธุรกิจครอบครัว เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ทั้งภายในและภายนอกกลุ่มบริษัท เธอได้สร้างความขุ่นเคืองให้กับผู้คนไม่น้อย บางคนถึงกับประกาศว่าเธอจะอยู่ไม่ถึงปีหน้า อูเว่ยคุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยืนดูอยู่ ถ้าผมแต่งงานกับเสวียเป่า ผมจะถูกพัวพันไปด้วยหรือไม่ ไอ้ขี้ขลาด คุณย่าขนูไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้รวมกับเขาต่อไปได้จริงๆ หนูไปต่อแบบนี้ไม่ได้จริง สมกับเป็นคนที่มาจากใบไม้จริง ๆ ความตระหนักถึงวิกฤตนี้ เรียกได้ว่าเป็นระดับโลก ท่านผู้เฒ่าสูง ท่านกำลังบังคับให้พวกเราแต่งงานด้วยการประท้วงอดอาหาร มันคงไม่ใช่แค่เรื่องนั้น ผมสามารถรับกระสุนแทนเสวียเป่าได้ใช่ไหม ไม่ได้เด็ดขาด ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริง ๆ หนูไม่ต้องกังวลอะไรเลย แค่ผลักเสวียเป่าไปข้างหน้า แล้วหนูก็แค่ซ่อนอยู่ข้างหลังเธอ ถ้าผมทำเช่นนั้นจริง ๆ ผมจะขาดซึ่งจิตวิญญาณความเป็นลูกผู้ชายหรือไม่ อูเว่ยพ่อแม่ของเจ้าเสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่ม เจ้าเป็นทายาทคนเดียวที่เหลืออยู่ของตระกูลลู่ เจ้าจะปล่อยให้มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าไม่ได้เด็ดขาด หนูไม่เหมือนย่ามีหลานชาย3 คน แม้ว่า2 คนจะเสียชีวิตไป ย่าก็ยังรับความสูญเสียได้ เพื่อเป็นการชดเชยให้หนู ตำแหน่ง CEO ของกลุ่มบริษัทปินเซิงรัวสู่เธอควรลาออกจากตำแหน่งนั้นซะ ให้อูเว่ยรับไป ๆ แม่เท่าท่านบ้าไปแล้วหรือไง ที่เป่ยหม่างเขาเป็นแค่ พ่อครัวที่รู้แค่การทำอาหารจำนวนมาก ท่านผู้เฒ่าคนนี้คาดเดาได้ยากจริง ๆ ช่างเธออย่างไรก็ตามผมก็ไม่ได้บริหารบริษัทอยู่แล้ว แค่มอบตำแหน่งให้ผมอย่างไม่เป็นทางการ ที่มีอำนาจสำคัญ ตำแหน่งที่ผมสามารถยักยอกเงินสาธารณะได้ก็พอ แล้วย่าจะให้เธอเป็นตำแหน่ง CEO ของเชฟ คุณย่าคะบริษัทไม่มีตำแหน่งนั้นนะคะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็เป็นเช่นนั้น ท่านไม่รู้หรอก ลูกชายของท่านคนนี้ มีกลอุบายเป็นร้อย ร่างกายของฉันครึ่งหนึ่ง ก็ใกล้จะถูกฝังแล้ว แต่ฉันเกือบจะ ถูกเจ้าเด็กนี่เล่นงานจนตั้งตัวไม่ติด กลุ่มเจวินเซิร์ ฉันจะพาคุณไปทำความคุ้นเคยกับการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทก่อน นับจากนี้ไปคุณจะบริหารจัดการแผนกจัดเลี้ยง ท่านผู้เฒ่าคนเล็กเคยกล่าวไว้ว่า คุณประสบอุบัติเหตุในช่วงนี้ กังวลว่ามีใครบางคนกำลังวางแผนอยู่เบื้องหลัง ถ้าอย่างนั้นมอบอำนาจในบริษัทให้ผมมากขึ้น ใช้อำนาจบางอย่าง เพื่อที่ผมจะได้ยักยอกและรับสินบนได้อย่างง่ายดายและอย่าง ผมพูดผิดไปเพื่อที่ผมจะได้สืบสวนเรื่องต่างๆได้อย่างง่ายดาย เคยที่เป็นแค่พ่อครัวจะมาสืบสวนเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ท่านคิดว่า10 ปีของผมในเป่ยหมางสูเปล่าหรือนอกเหนือจากทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ลู่ชิงชางเมื่อนำทัพเข้าสู่สนามรบก็ยังมาขอคำแนะนำจากผมบ่อยครั้ง เขามักจะยกย่องผมว่าเป็นปรมาจารย์ด้านกลยุทธ์แห่งเป่ยหมาง เธอเหรอ เซินหยุนเฉาคุณชายตระกูลเซินผู้ชายสำอางคนนั้นมาหาคุณ ผมกล้าที่จะยืนยันว่าอุบัติเหตุครั้งก่อนๆของคุณ ผมสงสัยว่าเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เธอมีหลักฐานอะไร เกี่ยวกับอารมณ์ เกี่ยวกับรสนิยมด้านแฟชั่นเขาแทบจะมีคุณสมบัติที่จะเป็นคู่แข่งความรักของฉันได้ ดังนั้นฉันจึงต้องใส่ร้ายเขา รู้สึกยังไม่ได้เจอกันนานเลยนะฉันคิดถึงเธอมากขออนุญาตแนะนำตัวเองฉันชื่อเสดุนเฉาบุตรชายคนโตที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลซันแห่งปินไฮจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาวาดาในสหรัฐอเมริกายิ่งไปกว่านั้นฉันยังได้รับปริญญาเอกสาขาเศรษฐศาสตร์ปัจจุบันนี้ฉันเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกลุ่มบริษัทซุน ลุงอูเว่ยประธานบริหารเชฟของกลุ่มเจวินเซิง ประธานบริหารกลุ่มเจวินเซิง ชายบำเรอที่ถูกเลี้ยงไว้ ชายบำเรอ บ้าอะไรเนี่ย ก็แค่บอกว่าเป็นการแต่งงานครั้งแรกทำไมต้องเล่นสกปรกด้วย เล่นเด็กหนุ่มไทยตัวเธอไม่ควรจะเป็นนางพยางรูพิษเลเจนด์ใครๆก็บอกว่าเธอเกลียดผู้ชายไม่ใช่หรือ
สรุปว่าเธอหลอกแค่ฉันคนเดียวเหรอถ้าอย่างนั้นแทนซีโอซูชอบรสนิยมแบบนี้สินะ ถูกต้องแล้วคุณชายเซินอย่างไรก็ตามชายบำเรอคนนี้ ไม่ใช่ใครอยากจะเป็นก็เป็นได้ง่าย พ่อของฉันเคยพูดไว้ว่าตราบใดที่ฉันเอาชนะใจซูรุสบิได้กลุ่มบริษัทเซ็นทั้งหมดก็จะตกเป็นของฉัน ฉันผู้เป็นคุณชายผู้สูงศักดิ์ของตระกูลเซินจะไม่มีทางแพ้ให้กับแค่เด็กนุ่งคายตัวใช่ไหมล่ะ ๆ คุณชายเซินเป็นอะไรไปหรือ ถ้าอย่างนั้นท่านครับอาศัยเส้นสายนี้เพื่อเข้ามาในจะเป็นเซินถ้าอย่างนั้นท่านก็ควรตั้งใจทำงานให้นะท่านซีอีโอโซของเราขึ้นชื่อเรื่องความยุติธรรมในการให้รางวัลและลงโทษเธอไม่ทนต่อพฤติกรรมที่ไม่ดีของใครทั้งนั้น คุณชายเซินคุณไม่เคยเป็นชายที่ถูกเลี้ยงดู คุณจึงไม่รู้ถึงความยากลำบากของการเป็นมัน ฉันกำลังทำงานหนัก ฉันทำสคทวันละ800 ครั้ง ของอย่างโสมและเขากวางอ่อน ฉันต้องกินมันวันละ10 กว่าจิน สรุปสั้นๆ ก็คือประโยคเดียว กินอะไรที่บำรุงกำลัง ไร้ยังอาย แกนี่น่ารังเกียจจริงๆทำไมแกไม่กินตัวเองให้ตายไปเลยล่ะท่านซีอีโอโซรอผมด้วย เจ้าหนูฉันจะพูดตรงๆเลยนะ ฉันมาที่จะวินเซิงเพื่อเข้าใกล้สู่รั่วเสวียดโดยเฉพาะเพื่อแบ่งแยกทรัพย์สินครอบครัวของเธอ ถ้าแกกล้าทำลายแผนของฉัน ฉันจะฆ่าแก คุณชายเด็กคนนี้ขโมยคำพูดของท่านไปตรวจสอบประวัติของมัน ถ้ามันไม่มีเบื้องหลัง ก็โยนมันลงทะเลไปซะแล้วถ้ามันมีเบื้องหลังล่ะครับ ก็โยนมันลงไปเหมือนกัน เจตนาการของฉันมันเขียนอยู่บนใบหน้าขนาดนี้พวกแกตาบอดหรือไง I know อย่าเพิ่งลำพองใจไป เมื่อครั้งที่ซูรุสเวียถูกลัทธาทุบไปเมื่อนานมาแล้ว ผู้ที่ช่วยเธอไว้คือเทพสงครามในตำนานลู่ชิงชานใครในปีนหายบ้านที่ไม่รู้ว่าซูรุสเวียเป็นแฟนตัวยงของลู่ชิงชานถ้าเธอมอบตัว ให้เธอไปพบผู้มีพระคุณเป็นครั้งสุดท้าย เธอจะไม่ทราบซึ้งจนแทบตายเลยหรือเธอจะต้องโผล่เข้ากอดฉันทันทีคุณชายครั้งนี้ท่านได้รับประโยชน์จากเกียรติยศของเท้าอาติลู่ชิงชานบางที่ท่านอาจใช้พิธีไว้อะไรนี้เพื่อช่วยโอกาสและเอาชนะใจท่านประธานสู่ผู้เป็นเทพธิดาคนนี้ได้สำเร็จไปกันเถอะ ช่างน่าประทับใจจริงๆ ว่าแต่ท่านประธานสุครับ ไอ้สำอางนั่นเพิ่งบอกผมว่า เขาตามจีบท่าน โดยเฉพาะเพื่อแบ่งแยกทรัพย์สินของท่าน และยกระดับชนชั้นทางสังคม เขายังเตือนผมด้วยว่า ถ้าผมกล้าทำลายแผนของเขา เขาจะจับผมโยนลงทะเล ทำไมท่านไม่แสดงจุดยืน และแสดงความห่วงใยผมบ้างล่ะ ทำไมฉันต้องสนใจเธอด้วยคนไร้หัวใจ ยังไงซะเราก็ต้องหย่ากันไม่ช้าก็เร็วอยู่แล้ว เธอยังอยู่ที่นี่ทำไม นายช่างเหมือนกับพลาสเตอร์หนังมาจริงๆ ตามติดและต่อแย้ไม่เลิก ท่านประธานซูจริงๆแล้วเหตุผลที่ผมมาที่จะบินเซอร์ในครั้งนี้คือเพื่อมาขอคำแนะนำจากท่านประธานซูเกี่ยวกับเรื่องงาน พูดมา เมื่อคืนนี้โครงการรูทาร์เนซิงฟูลีทุกเรื่องนักกระทันหันผมมาที่นี่เพื่อถามว่าทำไมถึงถูกระงับ โครงการซิงฝูหลี่เหรอ ไม่มีทำไม ฉันเห็นว่ามันเสียงดังเกินไป ถ้าคุณไม่เห็นด้วย คุณก็สามารถถอนตัวได้ จากโครงการรูทาร์นี้แม้ว่าจะบินเซอร์จะเป็นผู้นำแต่ในทุกด้านก็ยังมีบริษัท5 หรือ 6 แห่งที่ร่วมมือกันอยู่ตระกูลเซนของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นท่านประธานซูท่านต้องให้คำอธิบายหน่อยสิครับ โครงการย้ายถิ่นฐานทั้งหมดเจรจาระหว่างจุนเซิงกับเจ้าหน้าที่ ที่ดินก็ได้มาจากการลงทุนของจุนเซิง แม้แต่งานรื้อถอน ก็จัดการโดยจุนเซิง การที่จุนเซิงสั่งให้หยุดมันผิดตรงไหน ความเสียหายถูกนับรวมกับคุณหรือเปล่า หรือเราควรปล่อยให้คนเพียงไม่กี่คน ที่แทรกตัวเข้ามาโดยใช้เส้นสาย พวกคนเลวที่ไร้ค่าเหล่านั้นรับผิดชอบ คุณชายเซินเป็นความผิดของฉันเองทั้งหมด ดูสิว่าเรื่องนี้ก่อปัญหาอะไรบ้าง เมื่อคืนนี้ ท่านประธานซูยืนยันที่จะค้างคืนที่บ้านของฉันนะบังเอิญตั้งอยู่ในเขตที่กำลังจะถูกรื้อถอนพอดี นายก็รู้ ท่านประธานซูเป็นคนหลับยาก ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อคืนนี้พวกเรา ยุ่งกันทั้งคืน ฉันเลยโทรศัพท์ไป และให้พวกเขาหยุดงาน ซูรุสเวียฉันตามจีบเธอมา5 ปีแต่เธอกลับไม่ยอมแม้แต่จะกินข้าวกับฉันตามลำพังแต่เธอกลับอยู่กับไอ้หนุ่มหน้าสวยคนนี้และสนุกสนานยามค่ำคืนด้วยกันทุกวันอย่ามาอวดดีไปหน่อยเลยไอ้หนูดูนี่สิว่านี่คืออะไรท่านประธานโซเกี่ยวกับท่านกับนายพลูชิงเรื่องราวในอดีตบางอย่างผมรู้เรื่องพวกนั้นเล็กน้อยเพื่อป้องกันไม่ให้ท่านต้องเสียใจผมจึงทุ่มเทอย่างมากเพื่อให้ได้ตัวใบหนึ่งมาให้ท่านบัตรผ่านเข้าร่วมพิธีไว้อะไรของนายพลูตัวใบนี้ทุกขายกินกำไรในตลาดมืดไปแล้วในราคา10 ล้านตัวใบในอีก 2-3 วันข้างหน้าอาจทุกขายกินกำไรถึง100 ล้านก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นี่คือบัตรผ่านพิธีรำลึกของเทพสงครามลูก จริง ๆ หรือ ท่านประธานซูตัวนี้เป็นของปลอม ถ้าท่านเอาตัวนี้ไป ไม่ช้าก็เร็วท่านจะถูกตีออกมาด้วยไม้ โดยกองทัพเป่ยหมาง ไอ้หนูถ้าแกพูดจาเลวไหลอีกครั้งฉันจะฉีดปากแกออกเป็นชิ้น งั้นก็ฉีกมันซะ
ฉันหวังว่าเธอจะฉีกปากเขาออกเป็นชิ้น ถึงแม้ว่าท่านจะฉีกปากฉัน มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้ ตัวของท่านนี้เป็นของปลอม ฮอกโรมินเมนอย่างแกจะไปรู้อะไรท่านประธานสู้ตัวใบนี้บุกของผมได้รับมาจากอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านในกรมทหารพินไฮมันเป็นของจริงอย่างแน่นอน ท่านต้องเชื่อผมนะ ถ้าฉันบอกว่ามันปลอม มันก็คือของปลอม แม้แต่ราชาสวรรค์มาเอง มันก็ยังคงไม่เป็นของจริง ฉันคิดว่ากองทัพเป่ยหมางแค่ส่งเงินกระดาษที่พวกเขาวางแผนจะเผาที่หลุมศพของลู่ชิงชาง แล้วนำมามอบให้ปู่ของท่าน ช่วยผมปากเมนของแกได้ไหม เสวียเป่าเขาแกล้งฉัน ๆ ลู่เว่ยคุณกำลังพูดอะไรกันแน่ มันจริงหรือเท็จ ฉันต้องการ บัตรผ่านนี้จริง แน่นอนว่ามันเป็นของจริง ฉันเป็นเชฟจากเป่ยหมาง ภายในไม่กี่นาที การได้ตั๋วพวกนี้มาสักพันหรือ800ใบ ไม่ใช่เรื่องยากเลย แกกำลังโมอะไรไร้สาระอยู่พิธีไว้อะไรเทพสงครามรู้จักขึ้นที่เป่ยหมางนั่นจะต้องเป็นระดับเทพสงครามเท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมได้แกที่เป็นแค่พ่อครัวเมนจะหาตัวมาได้มากมายขนาดนี้เหรอ ๆ เขาพูดถูก เธอที่เป็นแค่พ่อครัว สามารถหาบัตรผ่านเข้างานได้จริง ๆ หรือ นายยังไม่เชื่อฉันอีกเหรอ ฉันจะลงไปข้างล่างแล้วโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลย ถ้าแกหาบัตรผ่านเข้างานมาได้จริงฉันจะกินตัวนี้เดียวนี้เลย นายทำให้ฉันต้องรอเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมง ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในสนามรบ การทำให้โอกาสทางทหารล่าช้า ฉันจะประหารนายก่อน พี่ข้าไม่คาดคิดเลยจริงๆว่าการขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าคันเล็กๆก็สามารถที่ขัดได้ขนาดนี้ถ้ารู้ก่อนหน้านี้ข้าคงจะนำเฮลิคอปเตอร์มาที่นี่ เอาล่ะนับถูกต้องแล้วใช่ไหม ไม่มีขาดไปใช่ไหม ไม่คาดเลยสักใบพันใบเรือข้านับทีละใบไม่คาดไปแม้แต่ใบเดียวจริงสิพี่ทำไมท่านถึงต้องการบัตรผ่านเข้างานมากมายขนาดนี้ ก็เพราะว่าฉันกำลังจะเข้าสู่โลกธุรกิจอย่างเป็นทางการไม่ใช่หรือ ฉันคิดว่าในเมื่อฉันเป็นคนใหม่ที่นี่ ฉันควรจะมอบ The film ของ was ขวัญต้อนรับให้กับเพื่อนร่วมงาน translated and แต่หลังจาก narrated คิด by มาอย่างที่ทั่วแล้ว NVIDIA. ฉันไม่มี ของขวัญล้ำค่าอะไรที่จะมอบให้ได้จริง ๆ ฉันจึงคิดว่า ฉันให้พวกเขาได้ดู การแสดงดอกไม้ไฟฟรีๆน่าจะดีกว่า การแสดงดอกไม้ไฟเรือ ในพิธีรำลึก ไม่ได้มีการจัดแสดงดอกไม้ไฟไว้แล้วหรือ ชนิดที่ราคาลูกละ 1,000 ไม่ในบรรยากาศที่หนักอึ้งและกดดันเช่นนี้เราจะดูดอกไม้ไฟไปทำไม ไปแจ้งปินไห่บอกไปว่าท่านนายพลลู่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ชอบดูดอกไม้ไฟมากที่สุด ฉันคิดเหตุผลไว้ให้แล้วด้วย ท่านนายพลลู่มาจากควันและเปลวเพลิงแห่งสงคราม การดูดอกไม้ไฟก็เพื่อ ย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าเหตุผลที่ประเทศนี้สงบสุข เป็นเพราะในสถานที่ต่างๆ ที่ผู้คนมองไม่เห็น มีผู้คนอยู่เสมอ ที่ล้มตายท่ามกลางหากระสุน ในโลกที่เต็มไปด้วยลมและไฟ จ้องมองไปยังประเทศชาติ พวกเขาคือวีรบุรุษผู้โดดเดี่ยว พวกเขาคือผู้ที่ฝืนกระแส หากนายพลลู่ไม่ได้เห็นดอกไม้ไฟ ท่านคงจะไม่สงบสุข พอได้แล้วร้องให้ทำไม ไม่ละอายใจบ้างหรือไง ใครกำลังร้องไห้ดวงตาของข้าแค่น้ำตาไหลออกมาเอง ถูกต้อง ฉันลืมบอกอะไรคุณไปอีกอย่าง ยกเลิกบัตรผ่านเข้างาน ของตระกูลเซินแห่งปินไห่ แค่บอกไปว่านายพลลู่กับคนแซ่เซินเข้ากันไม่ได้ ครับ ทุกคน นี่คือผู้จัดการทั่วไปคนใหม่ของแผนกจัดเลี้ยงของบริษัทเราทุกคนขอเสียงตบมือหน่อยครับ นี่ไม่ใช่ความคิดของผม เป็นความคิดของท่านผู้เฒ่าท่านยืนยันที่จะจัดพิธีต้อนรับเปล่าอะไรสักเล็กน้อยสิ สวัสดีทุกท่าน ผมชื่อลู่อูเหวย ผมเป็นผู้จัดการทั่วไปคนใหม่ของบริษัท รับผิดชอบในส่วนของแผนกจัดเลี้ยง ผมเพิ่งมาใหม่ ผมไม่ทราบว่าทุกท่านชอบอะไร แต่เมื่อพิจารณาว่าทุกท่านอยู่ในอุตสาหกรรมจัดเลี้ยง ดังนั้นผมจึงถือวิสาสะใช้เส้นสายบางอย่างกับกองทัพเป่ยหมาง และได้รับบัตรผ่านเข้ามา 2-3 ใบ จริงจังหรือบัตรเหล่านี้มีแค่20 กว่าใบเท่านั้นไม่ใช่หรือรวมทั้งพนักงานในครัวของเราด้วย ทั้งหมดเรามีรวมทันประมาณ200 คนนะ หลังจากนี้พวกเรามาจัดทีมกัน และไปร่วมกันเพื่อส่งนายพลลู่สู่การเดินทางครั้งสุดท้ายของท่าน และยังเข้าร่วมงานเลี้ยงของกองทัพเป่ยหมางด้วย เพื่อดูว่าเราจะสามารถเรียนรู้ทฤษฎีการทำอาหารขั้นสูงกลับมาได้หรือไม่ ผู้จัดการคนใหม่เขารับตำแหน่งใครจะสนมาร์จริงหรือปลอมเราต้องรักษาหน้าให้ผู้นำท่านประธานสู้และฉันรออยู่ข้างบนตั้งนานแล้วแกไม่ได้บอกว่าจะไปเอาบัตรผ่านเรือทำไมถึงมาซ่อนตัวอยู่ข้างล่างนี่แหละโต๊ะพร้อมเพียงไม่กี่ใบ
ก็เพียงพอที่จะตัดสินบนพวกพักโรแมนแนวยังพวกแกเราหรือใช้สมองคิดหน่อยสิงานไว้อะไรของท่านในปูลูเป็นสถานที่ที่พวกฉันทำยังพวกแกจะเข้าร่วมได้หรือท่านประธานซูท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ท่านประธานโซผู้มาใหม่ผู้จัดการแผนกจัดเลี้ยงบอกว่าเขาสามารถหาบัตรทานได้เป็น100 ใบสำหรับงานไว้อะไรของท่านในปูลูบัตรทานเขาบอกว่าเขาต้องการเชิญแผนกจัดเลี้ยงของเราให้เข้าร่วมงานเลี้ยงสิ่งที่พวกแกทำได้ก็มีแค่เล่นกลอุบายเล็กๆน้อยๆเหล่านี้โดยใช้ตัวปลอมมาหลอกลวงผู้คนเป็น100 ใบหรือพวกแกคิดว่างานไว้อะไรของท่านในปูลูเป็นตลาดสดหรือไงที่ใครๆก็สามารถไปได้นะแม้แต่ฉันยังต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเพียงเพื่อจะได้บัตรผ่านมาแค่ใบเดียวพวกสมองหมู มีโอกาส บ้างไหม ที่ตัวของพวกเขา เป็นของจริง และตัวที่คุณมี เป็นของปลอม ของจริงหรือของปลอมหรือเราจะรู้ถ้าเราตรวจสอบพวกแกไม่รู้หรือไงว่าบัตรฐานของจริงนะมีQRโค้ดป้องกันการปลอมแปลงอยู่แค่สแกนด้วยโทรศัพท์ของพวกแกก็จะรู้แล้วถ้าคุณไม่พูดถึงมันฉันคงรู้ไปแล้วการเล่นแบบทำได้ค่อนข้างดีมันมีQRโค้ดด้วยซ้ำเป็นไปได้อย่างไรมันเป็นของจริง ของจริง นี่คือของจริง คุณชายเสิร์ทำไมคุณไม่ลองสแกน ตัวในมือคุณดูบ้างล่ะ รหัส QR หมดอายุ ตัวที่ซื้อมาด้วยเงินมหาศาลกลับกลายเป็นของปลอมฉันคิดว่าคุณชายเซินคุณอาจจะเจอเข้ากับพวกรีเซลเลอร์ใจดำเขาแล้ว คุณชายเสิร์กลอุบายเล็กๆน้อยๆของฉันนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยใช่ไหมล่ะ ทุกคนแยกย้ายกันไป รีบกลับไปทำงาน คุณชายเซิน ถ้าไม่มีอะไรแล้ว คุณควรกลับไปได้แล้ว เจ้าหนูฉันยอมรับว่าในมีฝีมืออยู่บ้านแต่อย่าคิดว่าเพียงพอเรื่องนี้ในชนะแล้วพี่ชายของฉันจะกลับมาในไม่ช้ารอดูจนกว่าจะถึงงานไว้อะไรเราจะได้เห็นผลลัพธ์สุดท้าย พิธีรำลึกของท่านแม่ทัพลูก คุณต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ อย่าพูดจาเหลวไหล ท่านผู้นั้นคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตฉันไว้ นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งที่เท่าไหร่ของเดือนนี้แล้ว รถคันนี้กันกระสุนได้ อยู่ในรถและอยากขยับ ฉันจะโทรหาซูรุ่ย และให้เขาจัดการเรื่องนี้ ไร้ประโยชน์พวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา ครั้งนี้พวกเขาเอาจริง กว่าพี่เขยของฉันจะมาถึง มันก็จะสายเกินไปแล้ว รอฉันอยู่ในรถ ลู่เว่ยคุณกำลังทิ้งชีวิตตัวเองหรือไง กลับมานี่นะ จริงๆนะเป็นแค่พ่อครัว ทำไมต้องรีบร้อนขนาดนี้ เจ้าหนูนายไม่ใช่เป้าหมายของเราฉันแนะนำให้นายอย่ามายุ่งเรื่องของเราตอนนี้ยังไม่สายเกินไปที่จะหนีไป พวกเราแต่งงานกันแล้ว ถ้าเธอตาย ผู้คนจะพูดว่าฉันเป็นคนอาภัพเมีย แกปฏิเสธความหวังดีแกรู้ไหมว่าพวกเราเป็นใคร ก็แค่ตันหลังถังไม่ใช่เหรอ ฉันจะให้โอกาสพวกคุณ บอกฉันมาว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แล้วฉันจะไว้ชีวิตพวกคุณ ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่เจ้าสำนักของพวกคุณก็มา และเมื่อเขาได้เห็นฉันแล้ว The film เขาก็ was คุกเข่าลงและขอความเมตตาแล้ว translated and ชาวบด narrated ดี by น่าจัดการมัน N-Media. บอกฉันมา ใครเป็นคนตั้งค่าหัว ฟันเพโตพวกเรามีจรรยาบรรณในวิชาชีพแกต้องเป็นปีศาจแน่ๆเขายังพูดไม่ทันจบ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม คุณไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม ให้ฉันดูเร็วเข้า ฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะกังวลเรื่องของฉันจริงๆ อย่างไรก็ตามชายหญิงควรเว้นระยะห่าง คุณจะฉวยโอกาสนี้มาแต่ต้องตัวฉันไม่ได้ คุณนี่มันจริง ๆ เลย เธอเข้าใจความหวังดีผิดเป็นเจตนาร้าย แต่ฉันไม่คิดว่าฝีมือเธอจะดีขนาดนี้ คุณหนูท่านเป็นอย่างไรบ้างท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมถ้าเกิดอะไรขึ้นกับท่านพ่อบุญธรรมจะฆ่าฉันแน่ขอบคุณเป็นเรื่องดีที่ท่านอยู่ในรถในครั้งนี้ทำไมนายถึงทำร้ายเจ้านายของเรา ก่อนที่เราจะแต่งงานกันชีวิตหรือความตายของเธอ ไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องกังวล คุณตั้งใจจะปกป้องเธออย่างไร ก็เป็นเรื่องของคุณ มันไม่เกี่ยวกับฉัน ตอนนี้เราแต่งงานกันแล้ว เธอคือภรรยาของฉัน ถ้าเธอตาย ฉันก็จะกลายเป็นพ่อม่าย ฉันจะต้องไว้ทุกข์และเฝ้าศพ ดีได้ดีเขาพูดถูกแล้วมันเป็นความละเลยในหน้าที่ของฉันเองคุณวางแผนจะจัดการกับคนพวกนี้อย่างไรเราควรเรียกตำรวจไหม พวกเขามีกลิ่นคาวเลือดติดตัว ฉันเข้าใจแล้ว พวกเรากำลังจะไปแล้ว พิธีรำลึกกำลังจะเริ่มขึ้น ถูกต้องหลังจากพิธีไว้อะไรเสร็จสิ้น ฉันต้องรู้ให้ได้ว่า ใครเป็นคนส่งพวกเขามา เหตุใดท่านจึงรีบร้อน
ที่จะรับเขา เขาสว่างกว่าของท่าน ดี คุณชายเซินคนนี้ มีทักษะการร้องเพลงที่น่าทึ่งจริงๆ ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในเปยหมางของเรานายผลลูกอาจจะไม่สามารถเหนือกว่าเขาได้ด้วยซ้ำ พวกปากเมนของแกสัตว์ลงมาข้างล่างเดี๋ยวนี้ตู้เซนทอมแกป่วยหรือไงที่นี่เป็นเขตแดนของแกหรือไงแกกล้าบอกให้ฉันใส่หัวเป็นงั้นหรืองานศพที่ควรจะสงบเรียบร้อยถูกพวกแกทำลายจนกลายเป็นความวุ่นวายไปหมดแล้วรู้ชิงชาในฐานะหัวหน้ากองบัญชาการรบเปยหมางประเทศจีนใช้ความพยายามถึง10 ปีในการบ่มเพาะเขาให้เป็นธงชัยของกองบัญชาการรบเป็นผู้ที่แสดงถึงภาพลักษณ์ของกองบัญชาการรบและเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจแต่ในงานศพของเขาแกกลับแสงทำเป็นบ้าและทำตัวโม้เขลาก็ให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วผมได้รับเชิญจากท่านนายพงเฟยให้ขึ้นมาที่นี่ทางเปยหมางเองเขาไม่ได้พูดอะไรพวกเขาก็แค่ปรบมืออยู่ข้างล่างแกมีสิทธิ์อะไรที่จะขึ้นมาที่นี่แล้วพูดแบบนี้อย่าว่าแต่หลงเฟยเลยแม้แต่ลู่ชิงชางยังมีชีวิตอยู่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นงานศพของเขาให้กลายเป็นเรื่องตลกทำให้มันเป็นเรื่องน่าหัวเราะชื่อเสียงของชิงชางโด่งดังไปทั่วโลกแต่เขาก็เป็นเพียงเทพเจ้าที่กองบัญชาการรบสร้างขึ้นมาเท่านั้นข้าเข้าใจแล้วในที่สุดชายคนนี้เป็นเพียงมหาเรียม คนผู้นี้ถูกนายพลลูกกดดันมานานถึง10 ปีเต็มเขามีความแค้นอัดแน่นเต็มอกก็แค่ปล่อยให้เขาได้ระบายออกมาอย่างไรก็ตามเปยหมางของเราไม่ได้มีมุมมองที่คับแคบเช่นนั้น เขามีความแค้นกับท่านนายพลลู่เหรอ เขาคู่ควรที่จะผูกใจเจ็บกับผู้บัญชาการรู้ด้วยซ้ำหรืออย่างไรก็ตามเด็กคนนี้ที่ว่ามาโดยตลอดผู้บัญชาการรู้เป็นศัตรูคู่แค้นตลอดชีวิตของเขาเกี่ยวกับรูปแบบของเปยหมางของเราเขามักจะซุบซิบนินทาโดยกล่าวว่าเปยหมางในคู่ควรกับตำแหน่งของตน เขาเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ขาดความตระหนักในตนเองเขาเชื่ออยู่เสมอว่าเขาแข็งแกร่งกว่านายพลลูกเป็นเพราะเหตุนี้เองไอ้คนไร้ยางอายผู้นี้ถึงได้รู้สึกอยู่เสมอว่าตนเองเกิดผิดยุคผิดสมัยรู้สึกอยู่เสมอว่าเขาหากข้าสามารถยึดครองตำแหน่งของนายพลลูกได้บางทีอาจจะทำได้ดีกว่านายพลลูกด้วยซ้ำ รู้ชิงชางทำไมแกถึงต้องตายด้วยทำไมแกไม่รอฉันหากมีวันนั้นฉันจะเอาชนะแกด้วยมือของฉันเองรู้ชิงชางลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อยากจะระบายก็ระบายไปเถอะจะเตะลงศพทำไมจำเป็นต้องอวดการเตะแบบแท้ของแกด้วยหรือทำเป็นเรื่องใหญ่โต เขาไม่คิดเลยว่าพี่ชายจะลงมือจริง เพราะภายในโลงศพนั้นคือป้ายวิญญาณของทหารเปยหมางของเราจำนวน 1,800 นาย ๆแกกล้าดูหมิ่นท่านนายพลรู้ได้ยังไงฉันจะสู้กับแกจนตายไอ้ขยะชิ้นไหนกล้าลงมือกับฉันไม่ยอมรู้ชิงชางตายไปง่ายๆแบบนี้ฉันต้องการให้คนทั้งโลกได้รู้ว่ากองกำลังทหารของจีนไม่ได้จำกัดอยู่แค่เปยหมางและเทพสงครามของจีนก็ไม่ได้มีแค่ลู่ชิงชางหน่วยทหารเปยหมางรวมพลยืนประจำที่ของพวกเจ้าแกเป็นใคร ผมเป็นแค่คนธรรมดาเป็นเพียงพ่อครัวคนหนึ่งจากเปยหมาง พ่อครัวแมนเดอร์เปยหมางไม่มีใครเหลือแล้วหรือไงถึงได้ส่งแค่พ่อครัวขึ้นมาที่นี่ ในการจัดการกับแกแค่พ่อครัวคนเดียวก็พอแล้วพ่อครัวจากเปยหมางจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เชียวหรือ อยากจะระบายก็ระบายไปเถอะจะเตะลงศพทำไมแกปลุกวิญญาณนักรบแห่งเปยหมางให้ตื่นขึ้นแล้วในเมื่อแกปลุกพวกเขาขึ้นมาแล้วก็ขูกศีรษะคำนับให้ผมอีก3 ครั้ง คุณกำลังทำอะไรผมแค่จะลงศพเป็นเพียงเพราะผมควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ลู่ชิงชางเป็นคนใจกว้างการที่โลงศพของเขาถูกคนรู้จักเตะเขาคงไม่ถือสาแต่ดวงวิญญาณเปยหมางเหล่านี้แกคุ้นเคยกับพวกเขาหรือเปล่าชื่อบนป้ายเหล่านี้แกจำได้กี่ชื่อ ผมขออภัยผมได้รบกวนพวกท่านทุกคนหน่วยทหารเปยหมางทุกคนเตรียมพร้อมทำความเคารพ เงยหน้าขึ้นมองก็จะเห็นความงดงามยุคที่รุ่งเรืองนี้สว่างไสวราวกับดอกไม้ไฟคือเหตุผลที่ทุกคนเลือกที่จะอุทิศตนโดยถือว่าความตายคือการกลับบ้านทุกคนอยากเป็นผู้ที่เฝ้ามองดอกไม้ไฟไม่ใช่เป็นดอกไม้ไฟเสียเองงานเลี้ยงเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ผู้บัญชาการรู้เคยกล่าวถึงเจ้ากับข้าจริงหรือผู้บัญชาการรู้กล่าวว่าเจ้าเด็กคนนี้ในทุกด้านค่อนข้างดีแล้วความแข็งแกร่งล่ะหากเจ้ามาที่ไปมังของเราเจ้าอาจจะสามารถเป็นหัวหน้าหน่วยได้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าขอบเขตของเจ้าแคบเกินไปมันคนอ่อนแอจุกจิกและใจแคบเขากล่าวว่าหากเขามีโอกาสได้พบเจ้าเขาจะต้องสอนเจ้าอย่างแน่นอนว่าการเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงเป็นอย่างไรลูกผู้ชายที่แท้จริงหรือ พวกเขาหัวเราะสาปแช่งและด่าทอ ไม่สนใจกฎเกณฑ์ทางโลก ดื่มเหล้าที่แรงที่สุด ร้องเพลงที่บ้านนอกที่สุด ต่อสู้ในการรบที่ยากที่สุด นี่คือหน่วยทหารเป่ยหมาง ท่านนายพลลู่ขอให้ยุคที่รุ่งเรืองนี้เป็นไปตามที่คุณปรารถนา น้ำตาผมไหลออกมา แม้ว่าข้าจะรีบมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ข้าก็ยังมาถึงช้า ซีเจาะทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ข้ามาเพื่อไว้อะไรผู้บัญชาการลู่และอีกอย่าง เพื่อจัดการกับคนทำร้ายครอบครัวคนนี้ เจ้าคือลู่เหวยสินะ คนทำร้ายครอบครัวที่ลัวเสวียพูดถึง ผมเคยทำร้ายคุณเมื่อไหร่กัน อีกอย่าง คุณเป็นใคร คุณมีสิทธิ์อะไร มายุ่งเรื่องในครอบครัวของผม การที่ให้ฉันนอนบนพื้น ไม่ถือเป็นความรุนแรงในครอบครัวเหรอ ข้าคือกูซีเจ้า ผู้บัญชาการชั้นหนึ่งแห่งเขตทหารปินไฮคุณสมบัตินั้นเพียงพอหรือไม่ลัวเสวียรอจนกว่าข้าจะถวายเครื่องหอมแก่ผู้บัญชาการรู้เสร็จข้าจะแนะนำลูกพี่ลูกน้องของข้าให้เจ้ารู้จักบังเอิญว่าวันนี้ในพิธีรำลึกถึงคุณลูกพี่ลูกน้องของข้าก็มาอยู่ที่นี่ด้วยลูกพี่ลูกน้องของข้าเป็นอดีตสมาชิกหน่วยทหารตัวยหมางเขาไม่ดีกว่าไอ้ขยะนี่มากนักหรือชูเท่าเจ้าช่างเป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆเจ้าไม่เชิญข้าไปงานแต่งงานของเจ้าถ้าข้าไม่ขยันขยอเจ้าข้าก็คงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าแต่งงานกับไอ้ขยะแบบนี้เจ้าตาบอดข้างซ้ายหรือเจ้าเป็นต้อกระจกที่ตาขวาผู้ชายทั้งโลกตายหมดแล้วหรือไงถึงได้แต่งงานกับคนทำร้ายครอบครัวเป็นครั้งแรกเธอจะไปรู้อะไร เวลาที่คู่รักทะเลาะกัน มันก็แค่ทะเลาะกันบนเตียงคืนดีกันที่ปลายเตียง นับจากนี้ไปอย่าพูดกับฉันเรื่องการหาคู่ครองอีก คุณย่าไม่ยอมหรอก ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นข้าจะไปคุยกับคุณนายซูผู้เท่าเองพรุ่งนี้เจ้าจะต้องหย่ากับคนทำร้ายครอบครัวคนนี้ถ้าคุณสามารถทำให้ตระกูลซูถอนมั่นได้ ผมจะยกความดีความชอบให้คุณอย่างแน่นอน ซูลัวเสวียดูเขาสิผู้ชายแบบนี้ถ้าเจ้าไม่หย่ากับเขาเจ้าจะเก็บเขาไว้ฉลองปีใหม่หรือไงลูกพี่ลูกน้องของข้าอดีตผู้บัญชาการอาวุโสของเป่ยหมางตอนนี้เป็น CEO ผู้ยิ่งใหญ่แม้แต่พ่อครัวในเป่ยหมางเมื่อพวกเขาเห็นเขาทุกคนก็จะกระทืบเท้าและทำความเคารพทันทีไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่น้อยหลังจากที่เจ้าหย่าแล้วมาอยู่กับลูกพี่ลูกน้องของข้าเถอะข้ารับรองว่าลูกพี่ลูกน้องของข้าจะต้องตามใจเจ้าจนเสียคนอย่างแน่นอนพวกเราสองคนจะได้กลายเป็นญาติที่สนิทกันยิ่งขึ้นถ้าเป็นเช่นนั้นจริงคงจะดีเยี่ยมเลยลัวเสวียข้าจะไม่พูดอะไรอีกแล้วถ้าเจ้ามาเป็นพี่สะใภ้ของข้าหากลูกพี่ลูกน้องของข้าพูดกับเจ้าในภายหลังถ้าเขากล้าขึ้นเสียงแม้แต่นิดเดียวข้าจะฉีกปากเขาออกเป็นชิ้นต่อความรุนแรงในครอบครัวถ้ามันกล้าแต่ต้องนายฉันจะทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่มีนิ้วเหลืออยู่แม้แต่นิ้วเดียวไม่จำเป็นหรอกฉันได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของฉันแล้วลูกพี่ลูกน้องของฉันบอกว่าพวกใช้ความรุนแรงในครอบครัวแบบมันสมควรโดนซ้อมเท่านั้นต่อไปฉันไม่จำเป็นต้องลงมือเองด้วยซ้ำลูกพี่ลูกน้องของฉันจะจัดการเรื่องนี้เพื่อเป่ยหมางของเราจัดการเรื่องในบ้านให้เรียบร้อยนายไม่ได้เท่าทุนนายพลลู่หรอกหรือลูกพี่ลูกน้องของฉันในพิธีเกษียณอายุของเป่ยหมางนายพลลู่เองที่เป็นคนจัดการด้วยตัวเองซีเจาะฉันขอให้เธอมาเพื่อมาสนับสนุนฉันเท่านั้นอย่าเพิ่งไปซ้อมเขาจริงๆล่ะฉันไม่สนลูกพี่ลูกน้องทางนี้ลูกพี่ลูกน้องนายเป็นอะไรไปผมจะเสียสิ่งการไว้อะไรท่านในพลูผมไม่อาจซ่อนความเศร้าโศกและความขุ่นเคืองไว้ได้แม้แต่วินาทีเดียวคนที่ดีพร้อมขนาดนี้จะหายไปเฉยๆได้อย่างไรซีเจาะฉันไม่คิดว่าลูกพี่ลูกน้องของเธอจะเป็นคนอ่อนไหวขนาดนี้คนตายไม่อาจฟื้นคืนชีพได้ร้องให้ตอนนี้ก็ไม่ช่วยอะไรแกเป็นมนุษย์หรือเปล่าท่านนายพลูเป็นผู้มีพระคุณของแกไม่รู้สึกเศร้าเลยหรือไงในวันงานศพของนายพลลู่ฉันซ่อนตัวอยู่ในหอพักและเกือบจะเป็นลมแต่ตอนนี้เราต้องรักษาไว้ก่อนคำสั่งเสียสุดท้ายของนายพลลู่สิ่งแรกสุดที่เราต้องทำคือการกำจัดแกดำตัวนี้
ลู่เว้ยผู้บังคับบัญชาของนายมาแล้วทำไมนายไม่ยืนขึ้นทำความเคารพ แกคือไอ้คนซ้อมมีคนนั้นเหรอหน่วยไหนในปล่อยมาที่แกสังกัดอยู่ปล่อยมาอันสังเกตของเราจะผลิตไอ้สารเลวอย่างแกออกมาได้แกไม่แม้แต่จะทำความเคารพผู้บังคับบัญชาเลยเหรอแกไม่รู้จักความแตกต่างระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาหรือความแตกต่างระหว่างอาวุโสและลำดับชั้นเลยหรือไง ที่จริงแล้วพี่ลูกก็เป็นคนเลวเล็กน้อยแต่ซีเจาะเขาไม่ได้แย่อย่างที่เธอพูดหรอกนะ ที่จริงแล้วเขาเป็นคนดีพอสมควร นายไม่จำเป็นต้องแก้ตัวแทนเขา ลูกพี่ลูกน้องของฉันจะต้องสั่งสอนเขาอย่างแน่นอนก้นของเขาควรถูกตีให้แตกเป็นอย่างน้อย8 ชิ้น ผู้บัญชาการเจ้า ท่านเห็นด้วยกับเรื่องนี้ใช่ไหม ถูกต้องน้องสาววงเมลของพี่ไอ้พวกไปมาที่เธออยากให้พี่จัดการคือคนที่พี่เคารพราวกับเทพเจ้านายพลลู นายกำลังทำอะไร นายอดีตผู้บัญชาการสูงสุดที่เกษียณอายุของป่วยหมางทำไมถึงทำความเคารพพ่อครัว ข้ารู้แล้วนายพลลูเป็นตำนานของไปมานเขาจะตายได้อย่างไรกันเช่นนั้นท่านก็คือสามีของซีโยโซ ถ้าผมปล่อยให้ซูรั่วสวีคนนั้น รู้ตัวตนที่แท้จริงของผม การแต่งงานครั้งนี้คงจะไม่มีทางจบลงด้วยการหย่าร้าง เชิญนั่ง ครับท่าน นายหมายความว่ายังไง พ่อครัวคนหนึ่งจะมาเป็นนายของนายได้ยังไง ไปมาไม่เคยสนใจยศตำแหน่งเราสนใจทิ้งความอาวุโสพี่ลูกของข้าอยู่ในไปมามาสิพี่คือพี่ใหญ่เขาแก่ของข้าอย่าพูดถึงข้าเลยแม้แต่ในพลลูมาเองเขาก็ยังต้องทำความเคารพ แล้วนายยังจะจัดการกับเขาอยู่ไหม ท่านพูดอะไรนะพี่ลูกเป็นพี่ใหญ่ของฉันถ้าท่านพูดแบบนั้นอีกฉันจะตัดทายกับท่าน เจ้าเฉียง ฉันคงตัดสินนายผิดไป ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ฉันจะจัดการกับเขาด้วยตัวเองในภายหลัง เมื่อเทียบกับตู้เสียนตรงแล้ว ใครแข็งแกร่งกว่ากัน มันเป็นการต่อสู้ที่สูสี เป็นอะไรไป นายกลัวว่าฉันอาจจะเผลอตีเขาจนตายเหรอ ไม่ ฉัน กลัวว่าคุณในภายหลัง จะถูกซ้อมจนอิราด รั่วเสวีย เธอดูถูกฉัน ลู่เว้ย ถ้านายเป็นลูกผู้ชาย ก็ยืนขึ้นมาหาฉัน ฉันจะซ้อมนายจนนายขี้แตก ผู้ซีจบผู้ปากสัตว์ครอบครัวส่งเจ้ากลับมาที่พินัยไม่ใช่เพื่อให้เจ้าทำตัวบุญบาปและเข้าเรากลับไปเดี๋ยวนี้ ปล่อยฉันนะ นายปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ วันนี้ฉันจะต้องสั่งสอนไอ้เด็กนี่ให้รู้จักมารยาท ถ้าพี่ไม่หยุดเจ้าใน The วันนี้ film was ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องรู้ translated and เจ้าจะขุดหลุมฝัง narrated ตัวเอง by M Media. คุณนั่นแหละที่เที่ยวไปข้างนอกทุกที่ทำลายชื่อเสียงของผม บอกว่าผมใช้ความรุนแรงในครอบครัวกับคุณ นี่ไม่ใช่เพื่อให้คุณย่ายอมให้ฉันหย่ากับคุณหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณไม่ทำลายชื่อเสียงของตัวเองเสียล่ะ คุณกลับบ้านไปก่อนคุกเข่าบนกระดานซักผ้าเป็นเวลา3 ชั่วโมง พวกเราสืบทราบมาว่าความพยายามลอบสังหารคุณดูเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิใต้ดินแห่งพินัยทำเสื้อให้เราสามารถวางแผนเรื่องนี้อย่างรอบคอบได้ อาการบาดเจ็บของคุณเกิดจากเขา เจ้ากำลังวางแผนจะทำอะไร ที่เป่ยหมาง ผมไม่เคยเก็บความแค้นไว้ข้ามคืน เฮ้พี่เคยรสชาติดี ไอ้คนได้ประโยชน์พวกที่เข้ามาได้รับการตรวจสอบแล้วหรือยังมีดเล่มใหญ่ขนาดนี้พวกแกมองไม่เห็นหรือไง อย่าโทษเขาเลย ผมบรรลุถึงการรวมเป็นหนึ่งเดียวของคนกับดาบมานานแล้ว ไอ้คนได้ประโยชน์ใส่หัวไปถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าเป็นลูกเขยตระกูลโซ่เมื่อกี้ข้าคงสับเจ้าเป็นชิ้นๆไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นคุณก็ควรจะไปพร้อมกับแบกไก่เป็ดปลาและเนื้อ และไปขอบคุณตระกูลซูอย่างเหมาะสม เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร
ทำไมข้าต้องขอบคุณตระกูลซูด้วย เพราะตระกูลสู่ช่วยชีวิตคุณไว้ เจ้ากำลังบอกว่าถ้าเมื่อกี้ข้าลงมือกับเจ้าข้าคงตายไปแล้ว ถูกต้อง I know ในปีนไหไม่มีใครกล้าวันดีกับท่าถึงขนาดนี้เจ้าเป็นคนแรก ที่เป่ยหมาง ผมมักจะเป็นคนแรกที่ลองทำสิ่งที่เสี่ยงอันตรายยังไม่มีใครกล้ามาแข่งขันกับผม เจ้าเป็นแค่พ่อครัวทำไมต้องวางท่าทาง แกก็เป็นแค่พ่อครัวห่วยๆไม่ใช่หรือ อะไรนะ ต่อหน้าเพื่อนร่วมอาชีพของผมไม่สามารถวางท่าได้เลย เห็นแก่ที่เจ้าเป็นลูกเขยตระกูลซูข้าจะให้เวลาเจ้า5 นาทีใส่บัวไปซะ พอได้แล้วเลิกเสแสร้งได้แล้ว แค่ดูจากนิสัยขี้ขลาดของแก แกจะมาแซงทำเป็นเหี้ยมโหดทำไม พี่ชายอย่าได้อาศัยความจริงที่ว่าเจ้าเป็นแล้วคิดว่าข้าไม่กล้าแต่ต้องเจ้าพ่อครัวไปแม่ ลองแต่ต้องผมดูสิ แกเชื่อผมไหม แค่โทรศัพท์ครั้งเดียว ทหารเป่ยหมาง5,000 นาย จะลงมาจากฟ้า ลากแกออกมา และฝังแกไปพร้อมกับนายผลลูก เจ้า พอได้แล้วเลิกขู่ผมเสียที ภรรยาของผมเมื่อเร็วๆนี้ ถูกโจมตีหลายครั้ง ผมได้ยินมาจากซูรุ่ยว่าแกเป็นคนทำ เขาพูดหรือไรถ้าข้าทำจริงๆมันจะยังเป็นทางของเจ้าที่จะได้เป็นลูกเขยตระกูลซูอยู่หรือ ทำไมแกถึงไม่ทำล่ะ เจ้าคิดว่าข้าชอบจริง ๆ หรือ การเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านนา เจ้าปลาที่ข้าหรือ CEO ซูสาวเลสเวย์เซ็กซี่ดูไปที่ยังน้อยขนาดนี้เธอก็เข้าคุณบังเห็นคุณจะเป็นเซลเจ้าการแต่งงานกับเพื่อมันคุ้มค่าแล้ว ผมได้ยินมาว่าแกมีความแค้นกับ พ่อตาที่ไร้ค่าของผม ใช่ไหม ตอนนี้พ่อตาของผม ไม่อยู่ที่ปินไห่แกควรจะใช้โอกาสนี้กำจัดซูรุสเวียและแก้แค้นความอัปยศในอดีตไม่ต้องกังวล ผมจะไม่เปิดโปงแก ผมได้ปรึกษาทนายความแล้ว ทันทีที่เธอตาย ผมจะได้ครอบครองอย่างน้อยทรัพย์สินของครอบครัว 20,000 ล้าน ข้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร CEO ซูผู้ยิ่งใหญ่จะฆ่าข้าเอา ท่านประธานสู่ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านประธานสู่ผู้ยิ่งใหญ่คือใคร ไอเด็กนี่มันกำลังลองดีกับข้าอยู่หรือเปล่าไม่มีอะไรท่านฟังผิดไปแล้ว ที่ข้าหมายถึงคือ CEO ซูเป็นภรรยาของท่าน คนที่ยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการหาภรรยา ปินไฮเป็นสังคมที่อยู่ภายใต้กฎหมายยิ่งไปกว่านั้นข้าเป็นนักบุญชื่อดังในปินไฮแม้ตอนปีนี้รัฐบาลเพิ่งมอบรางวัลให้ข้าเรียนเยาวชนดีเด่น10 อันดับแรกท่านเข้าใจผิดคุณแล้วเรื่องนี้ข้าจะไม่ทำ การโจมตีครั้งก่อนๆ คุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำ ส่วนเรื่องนี้ คุณก็บอกว่าจะไม่ทำมัน แล้วคุณจะทำอะไรได้บ้าง คุณอยากให้ผม มาที่นี่โดยเปล่าประโยชน์จริงๆหรือ ท่านกำลังกันโชคทรัพย์ข้าก็ได้ข้าจะให้ชาคุณภาพดี2 กล่องแก่ท่านรับไปแล้วรีบไปซะ 2 กล่อง คุณพยายามจะไล่ขอทานไปหรือไง อย่างน้อย 20 กล่อง พี่เคยท่านไม่เป็นไรใช่ไหมท่านขยับข้าได้ไหม คุณมาที่นี่ทำไม รู้สึกผิดครูติดตามไว้กับท่านทำซื้อให้พี่สาวของฉันขอให้ฉันนำข้อความมาบอกท่านถ้าท่านปลาแต่ต้องสามีของเธอแม้แต่เส้นผมเพียงเส้นเดียวบนศีรษะของเขาเธอจะทำให้ท่านต้องรับผลกรรม พี่เคยครับ คุณเข้าใจผิดแล้ว คุณถังกับผมกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน คุณถังถึงกับบอกว่า เขาต้องการจะมอบของขวัญให้ผม อย่างนั้นหรือ ถ้าคุณถังจะให้ของขวัญผมก็ควรจะตอบแทนด้วยของขวัญไม่ใช่หรือ ของขวัญชิ้นนี้ค่อนข้างดี หัวหน้าแค่เอาคำสั่งมาแล้วพวกพี่น้องจะจัดการเขาเองปลาได้ยังไงพวกแกบูชีวิตกันแล้วหรือไงแกแนะนำสักครู่ลูแกบ้าไปแล้วเหรอแกมาหาฉันเพื่อทำธุรกิจฉันกำลังมอบของขวัญให้แกอยู่แล้วแกกลับมาทำร้ายฉันนี่นะแกคิดจริงๆหรือว่าฉันทั้งสู้ให้เป็นคนที่ยอมให้ใครรังแกง่าย คุณจ้างคนมาทำร้ายเขาใช่ไหม เขาเป็นอะไรกับผม คุณไม่น่าจะไม่รู้ ๆแกทำร้ายฉันเพียงเพราะไอ้หมอนี่คนเดียวนี่ The นะ film แม้ was แต่ตีสุนัขก็ยังต้องดูเจ้าของ translated ยิ่ง and กว่านั้น narrated by เขาเป็น Ed พี่เขยของผม Media. มีอะไรผิดปกติ ดูจากสายตาของคุณแล้ว ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ยอมรับ ทำไมคุณไม่เรียก พวกพี่น้องของคุณ แล้วให้กองทัพเป่ยหมาง มาฝึกซ้อมกับพวกเขาหน่อยล่ะ ผมไม่กล้าหรอกครับ พี่เขย ไปกันเถอะ ใช่อย่าลืม ส่งชามาให้ผมด้วย
นับจากนี้ไปในคือพี่น้องของฉันพี่ลูกวันน่ะไอ้หมอนี่มันไม่ได้อาศัยแค่กองทัพป่วยมาหนุนลันยูรอกเกอร์เขาใส่แซงจริงๆถ้ากองทัพป่วยมาจากไปฉันจะหาคนมาจัดการเขาแน่นอนฉันต้องให้แกหาทางออกให้ฉันด้วยมีแต่แกเท่านั้นที่ฉลาดมีแต่แกเท่านั้นที่มีสมอง หลานสาวที่ดีของย่า เธอต้องไม่สนใจสิ่งที่ย่าพูด ส่วนหลานเขยสุดที่รักของย่า ดูแลเขาให้ดี อ่อนโยนกับเขาหน่อย ดูสภาพของตัวเองสิ มันยอดเยี่ยมขนาดไหน เธอมีรูปลักษณ์ เธอมีรูปร่าง เธอไม่ได้ไปกว่านางจิ้งจอกนั่นเลย เธอต้องใช้ข้อดีของตัวเองให้เป็นประโยชน์ เพื่อทำให้อูเวยลุ่มหลงในความงามของเธอ และตกอยู่ในอ้อมกอดอันอ่อนนุ่มของเธอย่ามีประสบการณ์นะรู้ไหม ถ้าเธอต้องการชนะใจเขา เธอต้องชนะร่างกายของเขาก่อน คุณย่า ฉันเป็นลูกแท้ๆของคุณย่าจริงๆเหรอเนี่ย คุณย่านี่เหลือเชื่อจริงๆ เขาดีตรงไหนกันแน่ อย่าบอกนะว่า คุณอยากให้ฉันทอดตัวเข้าหาเขาจริงๆ คุณไม่รู้เหรอว่า วันนี้คุณไปคนเดียวมันอันตรายแค่ไหน ที่จะไปหาทางซื่อไห่ คุณเป็นห่วงฉันขนาดนั้นเลยเหรอ เพื่อเห็นแก่ฉัน คุณถึงไม่สนใจชีวิตตัวเองเลยเหรอ คุณคิดมากเกินไปแล้ว ผมแค่ไปรับทราบอาณาเขตของเขา แค่ไปแสดงความเคารพ ถ้าเขาพยายามจะเล่นงานคุณในภายหลัง อย่าเผลอทำร้ายใครอีก และฉันก็อยู่ที่บ้าน ยังคงเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณ คุณมีจิตสำนึกบ้างไหมเนี่ย นี่แกเป็นผู้ชายหรือเปล่า ผมแต่งงานกับคุณ ก็เพื่อทรัพย์สมบัติของครอบครัวคุณโดยเฉพาะ เมื่อ The คุณตาย film was เงินทั้งหมดของคุณจะเป็นของ translated ผม and narrated by M คุณ Media. วันนี้ฉันจะจัดการบ้านให้เรียบร้อย คุณกำลังทำอะไรอยู่ เอาล่ะ เลิกเล่นตลกได้แล้ว ผมใช้กลยุทธ์เล็กน้อยไม่ได้หรือไง เจ้าคนโง่น่ารัก คุณฉวยโอกาสที่จะเอาเปรียบฉันใช่ไหม ซูรั่วเสวียโดยพื้นฐานแล้วคุณไม่เข้าใจผู้ชาย และคุณยิ่งไม่เข้าใจผู้หญิง ยิ่งไปกว่านั้น คุณยังขาดความเข้าใจในเรื่องพื้นฐานของมนุษย์ ตกลง ถ้าอย่างนั้นฉันอยากจะฟังว่าตันกับวิปริตแบบไหนที่คุณมี มันใหญ่ไหม มันแน่นไหม คุณรู้สึกไหมว่า เลือดของคุณพรุ่งพล่าน ปากแห้งคอแห้ง คุณอยากจะบีบมันแรงๆไหม ฉันสมควรตายจริงๆ ฉันจะมีความคิดเช่นนั้นได้อย่างไร คุณสนุกพอแล้วหรือยัง คุณมีความสุขพอแล้วหรือยัง กล้ามเนื้อหน้าอกของผมที่ฝึกฝนมานานกว่า10 ปี คุณรับมือไหวไหม ซูรั่วเสวียผมหวังว่าในอนาคต คุณจะเลิกใช้มาตรฐานของทันทีมาตัดสินผม คุณอยากให้ผมกอดคุณแต่คุณกลับคาดหวังให้ผมเป็นนักบุญ คุณเป็นมนุษย์หรือเปล่า คุณเชื่อไหมว่าถ้าผมอยู่บ้านและแค่ใส่กางเกงขาสั้นอวดกล้ามเนื้อทุกวัน ภายใน3 วันคุณจะเลือดกำเดาไหลไปทั่ว และตายเพราะความปรารถนาอันเร่าร้อน ทำไมคุณไม่เอาพวกมันมาอวดสัก2 วันก่อนล่ะ แล้วให้ฉันได้ทดสอบความยับยั้งชั่งใจของตัวเอง คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ซูรั่วเสวียผมเตือนคุณนะ เรากำลังจะหย่ากัน เลิกคิดอะไรกับผมได้แล้ว คุณไม่สามารถเข้าไปได้ ตอนนี้พวกเราเป็นผู้รับผิดชอบที่นี่ สายหัวไป ฉันจะไม่พูดซ้ำเป็นครั้งที่ ลูไว้ใจเย็นไว้ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเชฟเกษียณจากเปยหมาง ในสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ คุณสามารถรับมือได้หรือไม่ หากคุณรีบเข้าไปตอนนี้ คุณจะไม่เพียงแต่สูญเสียชีวิตของตัวเอง แต่ยังส่งผลกระทบต่อปฏิบัติการช่วยเหลือของเราด้วย 2 ฉันเป็นมืออาชีพในการช่วยชีวิตคนมากกว่าคุณเสียอีก ป้ายวิญญาณมังกร หูซี่เจ้าแห่งเขตสงครามปินไฮขอแสดงความเคารพต่อท่านผู้บัญชาการ ท่านผู้บัญชาการโปรดให้คำสั่งของท่าน หัวหน้าโปรดขอคำสั่ง สถานการณ์ข้างในเป็นอย่างไรบ้าง การเจรจาได้เกิดขึ้นแล้ว เจียงชิงซานต้องการพบ บิดาของคุณหนีซูซูปีศาจเท่า อดีตราชันปินไฮและราชัน7เมืองคนปัจจุบัน พวกเรากำลังติดต่อเขาอยู่แล้ว อย่ารอช้าบอกเจียงชิงซานสามีของซูรั่วเสวียมาถึงแล้ว ตอนนี้เขาคงอยากจะเจอฉันแล้ว ท่านผู้บัญชาการนี่เป็นการทำผิดกฎ สิ่งที่ฉันพูดคือกฎ ป้ายนี้ช่างน่าประทับใจจริง นี่คือตราวิญญาณมังกร ตลอด 40 ปีของประวัติศาสตร์จีน มีการสร้างขึ้นมาทั้งหมดเพียง4 อันเท่านั้น ผู้ที่ครอบครองตรานี้ล้วนเป็นวีรบุรุษของชาติที่หาใครเทียบไม่ได้ และเป็นตำนานที่ไม่มีวันตาย ๆ แต่วันป้ายของลูกวอร์ทำไมถึงมีชื่อลูชิงชังเคนอยู่ อะไรนะ ให้ตายสิ ฉันควรจะคิดถึงเรื่องนี้ให้เร็วกว่านี้
ลูกพี่ลูกน้องของฉันเคยบอกฉันมานานแล้ว ว่าสหายร่วมรบที่สนิทที่สุดของท่านนายพลลู่คือลู่เว่ยท่านนายพลลู่จะต้องมอบปรานี้ ให้ลู่เว่ยเก็บรักษาไว้หลังจากที่เขาเสียชีวิตในการรบไอสารเลวคนนี้เพื่อช่วยภรรยาของเขา เขาใช้ตราวิญญาณมังกรมาหลอกฉัน เขาคงเบื่อชีวิตแล้วแน่ๆเรียนท่านมากวิทย์ นี่คือวิธีที่คุณแอบปกป้องเธอหรือ ถ้ามีครั้งหน้า เอาหัวของคุณมาให้ฉัน หัวหน้าผู้ใต้บังคับบัญชาทราบความผิดของตนแล้ว ผมจะสังหารผู้บุกรุกทั้งหมดในภายหลังอย่างแน่นอน เพื่อแก้แค้นให้ท่านผู้หญิง พอได้แล้ว หยุดพูด คุณพูดราวกับว่าสวีทเป่าตายไปแล้ว ถูกต้องเซียวเสวียฉันยังมีข่าวดีสำหรับเธอพ่อของเธอคนนั้นยังไม่รีบมาที่นี่อย่าไรก็ตามสามีที่เป็นเชฟของเธอคนนั้นกำลังจะมาช่วยเธอในไม่ช้า อย่าแต่ต้องเขา เขาเป็นแค่พ่อครัว ไม่ว่าคุณต้องการอะไรก็มาที่ฉันเลย ตอนนี้เธอโกรธจริงๆด้วยนั่นก็จริงความทุ่มเทระหว่างคู่รักเช่นนี้อย่าไรก็ตามยิ่งเธอโกรธมากเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้นฉันเชื่อว่าเมื่อมีสามีของเธอเฝ้าดูการต่อสู้ข้างๆเราฉันจะต้องกล้าหาญยิ่งขึ้นไปอีกและฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง พูดมากเกินไปแล้ว พูดมา คุณอยากจะเสียชีวิตด้วยวิธีไหน เธอว่าไงพูดอีกทีสิจอมปีเขาท้ายไปฉันอยากจะตายแบบไหนฉันจะบอกเธอเดี๋ยวนี้ถ้าฉันต้องรู้จริงๆฉันอยากตายบนร่างกายของภรรยาของแกคาร์พบมาในฉัน ลู่เว่ยรี่ไปซะ ถ้าฉันตาย เขาก็หนีไม่พ้นหรอก เจียงชิงซานไม่กล้าฆ่าฉันหรอก มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเขาจะกล้าหรือไม่ เขาไม่ควรแม้แต่จะคิดถึงมันด้วยซ้ำ เจียงชิงซานเป็นคนบ้า เขาจะฆ่าคุณ คุณมาทำไม ทำไมคุณถึงยอม เสี่ยงตัวเองเพื่อฉัน คุณนี่มันโง่เง่าและบ้าบิ่นจริง พวกป้าพวกแกทุกคนมานอนอยู่ตรงนี้ทำไมลุกขึ้นเดี๋ยวนี้โจมตี ไม่ต้องกลัว มันจะจบลงในไม่ช้า เขาจะพาคุณกลับบ้าน อย่ารีบร้อน ทีละคนทำต่อไป มาเล่นกับปืนต่อหน้าฉันหรือ คุณยังอ่อนหัดเกินไป ทีนี้คุณช่วยบอกผมได้ไหมว่า คุณอยากตายแบบไหน ชีกุยข้ามันสมกับเป็นคนจากไปมานแม้แต่ชิฟก็มีพลังต่อสู้ขนาดนี้ชีกุยเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพสงครามที่ฉันทุ่มเงินมาสร้างเช่นมาวันนี้คือวันที่แกต้องตายอย่างแน่นอน แต่ไม่ต้องห่วงปีหน้าในวันครบรอบการตายของแกฉันจะพาโรสเวียไปเคารพแกอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราก็ตามเมื่อถึงเวลานั้นฉันคิดว่าฉันคงได้เป็นพ่อของลูกเธอแล้วชีกุยข้ามันเป็นไปได้อย่างไรอย่าฆ่าฉันพ่อของฉันด้วยแม็ก นางเอกโปรดระวัง พวกเขาทั้งหมดเป็นฆาตกรที่เหี้ยมโหด ผู้เชี่ยวชาญที่หาตัวจับยาก น่าสะพรึงกลัวเกินกว่าจะประมาทได้ นางเอก ผมสู้พวกเขาไม่ได้จริงๆ ชีวิตของผมและชีวิตของท่านประธานสู่ ตอนนี้อยู่ในมือของคุณแล้ว ๆ คุณบาดเจ็บ คุณเจ็บตรงไหน แขนของผมถูกฟัน The Kun film jet was tông อื่นอีกไหม translated Dạ. and narrated by M Media. ขาของผมก็ถูกฟันด้วย มันลึกพอที่จะเห็นกระดูก เกือบจะโดนจุดสำคัญแล้ว งั้นฉันควรรีบถอดผ้าปิดตาออก แล้วทำแผลให้คุณ นางเอก คุณฆ่าคนได้อย่างไร เธอช่างโหดร้ายเกินไปแล้ว เอาล่ะทุกอย่างจบลงแล้ว
นางเอกจัดการฆ่าทุกคนเรียบร้อยแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง ผมจะถอดผ้าปิดตาของคุณออก เพื่อให้คุณได้เห็นความสง่างามของนางเอก ฉันไม่ต้องการ ฉันเห็นเลือดแล้วจะเวียนหัว แล้วเราจะออกไปได้อย่างไร ฉันไม่ได้เปิดผ้าปิดตา แขนขาของฉันชาไปหมดแล้ว ฉันเดินไม่ไหวแล้ว แก้มัดนี่ให้ฉันหน่อย ถ้าอย่างนั้น คุณกำลังบอกเป็นในว่าผมควรจะแบกคุณไปหรือ คุณเรียกคนข้างนอกให้เข้ามาก็ได้นะ ให้ผู้ชายคนอื่นอุ้มฉันก็ได้เหมือนกัน ซูรัวเสวีย ผมโดนฟันมาตั้งมากมาย มาที่นี่พร้อมบาดแผลเต็มตัวเพื่อช่วยเธอ และเธอกลับต้องการให้ผมต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้สวมหมวกเขาให้ผมอย่างนั้นหรือ เธอเป็นคนบ้างไหมเนี่ย ฉันขอโทษ เป็นเพราะว่าฉันดูคุณแรงเกินไปหรือเปล่า ครั้งหน้าคุณห้ามหุนหันพลันแล่นแบบนี้อีก ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ฉันจะอธิบายให้ คุณย่าฟังได้ยังไง นี่ฉันจะต้องถือโกรธอัฐิของคุณจริงๆ เพื่อไปที่สำนักทะเบียนราษฎร์เพื่ออย่าร้างเลยเหรอ เอาละล่ะ ผมขอโทษ กลับบ้านกันเถอะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตอนนี้ คุณไปรอผมที่รถก่อนนะ ผมจะสั่งการเล็กน้อยแล้วจะรีบตามไป ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในคืนนี้ คุณชายซูจะเป็นคนจ่าย ปรบมือ ฉันอยากจะเห็นว่าใครกล้ามาแย่งผู้หญิงของคุณชายผู้มั่งคั่งไปยังพวกมันอายหัวไปไหนหมดแกกำลังพูดถึงพวกลูกกระจอกข้างนอกนั้นหรือขอโทษด้วยพวกนั้นทุกคนของฉันลงไปนานแล้วพวกแกทำอะไรกันท่านอาจารย์หูไปไหนจัดการกับพ่อผมเหมือนคนดูท่านอาจารย์หูจำเป็นต้องออกมาด้วยตัวเองเลยเหรอ ในเมื่อมาแล้วพวกเราก็เป็นเพื่อนกันหมด ดื่มสักแก้วก่อน นั่งลงแล้วมาคุยกันดีๆ ไม่ต้องกังวล คุณไม่จำเป็นต้องจ่าย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันนี้ พี่เขยของผมจะเป็นคนจ่าย เทแล้วดูมาอะไรของแกวะฉันดูเหมือนคนที่ขาดเครื่องดื่มจากแกเหรอ พวกเรามีกฎในเป่ยหมาง แขกจากแดนไกลคือมิตร มารยาทต้องมาก่อนกำลัง ในเมื่อแกปฏิเสธการดื่มอวยพร ฉันก็ทำได้แค่เสนอให้แกดื่มเครื่องดื่มลงโทษ ให้ตายสิควรจะปล่อยมาออกไปแล้วแกเป็นแค่พ่อครัวคนหนึ่งกล้าที่จะมาเสนอเครื่องดื่มให้ฉันไม่ต้องกังวลวันนี้ฉันจะไม่เอาชีวิตแกฉันจะแค่ทำให้ขาดแกพิการข้างหนึ่งแล้วก็จะไปถ้าแกกล้าแต่ต้องเขาฉันจะเอาชีวิตแกปฏิเสธที่จะเป็นคนดีแต่กลับยิ้มกรานที่จะเป็นสุนัขรับใช้ให้เด็กนี่ใช่ไหม พี่เขย วิธีที่คุณทำแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกค่อนข้างอับอาย สุดท้ายฉันให้ความเกรงใจแกยมบ้านหน้ายันอยู่บ้านด้วยการเรียกเอาแค่ขาของมันครั้งเดียวไม่อย่างนั้นเพียงเพราะมันลงมือกับเซนจุนเทาและทำให้คุณชายฟูโตอับอายการโยนมาลงทะเลก็ไม่ที่ว่าไม่ยุติธรรมโจมตีถ้าแกกล้าแต่ต้องเขาฉันจะเป่าสมองแกให้กระตุยแกกล้ายิงเรือลองดูสิโฟไทซุยมา30 ปีที่แล้วได้ร่วมบรรดาเจ้าพ่อใหญ่ในปีไหนทั้งหมดและทั้งพวกที่เข้มงวดซึ่งไม่มีใครฝ่าฝืนได้ตระกูลซูของแกก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่กลายดินปืนในปีไหนจะถูกตามล่าไปทั่วโลกอย่าไม่ลดละจนกว่าจะตายชีวิตของฉันตระกูลซูเป็นผู้มอบให้ฉันตายได้แต่แกแต่โตไม่ได้ลูกเคยของตระกูลซูกระสุนในปืนกระบอกนี้มีพอให้เรา2 คนตายได้ถึง3 ครั้งมันคุ้มค่าสำหรับลูกเคยที่มาอาศัยอยู่คุ้มค่าสิท้ายที่สุดแล้วพระช่วยฉันเขากล้าบุกตระกูลทั้งทีมลำพังและเป้าหัวทันซื้อให้ฉันกระช่วยโซโรยฉันจะบอกแกให้ชัดเจนต่อให้แกยิงฉันตายวันนี้แกก็ยังปกป้องเขาไม่ได้อยู่ดีคุณฮูกำลังรออยู่ข้างนอกถ้าฉันไม่แต่ต้องเขาแกอยากให้คุณฮูเข้ามาจัดการเองเหรอ
คุณโฮไม่ใช่คนเรือเขามีหนังทองแดงกระดูกเหล็กเรือเขายุ่งของกระพันต่อคุมมีดและกระสุนเรือผมก็ยังจะยิงเขาตายด้วยกระสุนนัดเดียวพวกแกตะคุณสู้เบอร์ชีบิกกับลาวเรือปลาดียันในมาดูหมินคุณโฮผมให้ตายสิเลือดไอ้พ่อคงเหม็นเน่าแกกล้าดียังไงมาที่ฉัน พี่เขย ถ้าเขากล้าลงมือ พี่ก็ยิงหัวเขาเลย ถ้ามีอะไรผิดพลาด ผมจะรับผิดชอบเอง เข้าใจแล้ว วันนี้ฉันจะบ้าไปกับแก เข้ามาเลยเข้ามา ไอ้บ้าสองคนไปกันเถอะคุณพวกกำลังรออยู่ข้างนอกฉันไม่เชื่อหรอกว่าพวกแกจะซ่อนอยู่ที่นี่ได้ตลอดไป ไป วายนี้ อ่อนกว่าของที่ไปหมางมากนัก นั่นสิ พี่ลูดูสถานการณ์ตอนนี้สิ แล้วพี่ยังมีหน้ามาดูบิฟเฟอร์คุณผู้คนนั้นน่ะเขาเป็นเทพสงครามที่ได้รับการยอมรับ แม้แต่ทันซื่อหายยังระวังเขาอย่างมาก ว่าแต่เราแอบออกไปทางประตูหลังดีไหม ไป ไอ้สารเลว แกอยากให้ฉันมีทัพต่อหน้าการต่อสู้เหรอ ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เป่ยหมาง ฉันจะยิงแกให้ตายก่อน เฮ้ ฟังจากน้ำเสียงของแกแล้ว คนที่รู้จักแกก็รู้ว่าแกเป็นพ่อครัว แต่คนที่ไม่รู้จักคงคิดว่าแกเป็นหนึ่งในบาเทพสงครามผู้ยิ่งใหญ่แห่งเป่ยหมาง พอได้แล้ว วายใกล้จะหมดแล้ว ไปเป็นเพื่อนฉัน ไปพบคุณหูคนนั้น The film was translated Sorry. and narrated by M. นี่ Media. คือกำคาสุดท้ายของแก อย่าเข้ามายุ่งเรื่องนี้ คุณหูแค่จะสั่งสอนเขาเท่านั้น ไม่ได้จะเอาชีวิตเขา พี่เขย พี่จะไม่ถอย แล้ววิ่งหนีไปใช่ไหม พวกเราสมาชิกตระกูลโซจำเป็นต้องให้ไอ้มาแกะที่ไม่กล้าแม้แต่จะโผล่หน้ามาสั่งสอน คุณหูเหรอที่ฉันไม่โผล่หน้าออกมา ไม่ใช่เพราะฉันเป็นหมาแต่เป็นเพราะว่าฉันโผล่หน้าออกมา ใครบางคนจะต้องกลายเป็นหมาพิการ อย่าตื่นตระหนกฟังผมนะ โทรเรียกตำรวจ อย่าเรียกฉันตายได้ แต่ฉันเสียหน้าตระกูลสูงไม่ได้ งั้นเดี๋ยวตอนลงมือก็ต้องเบาๆหน่อย ดูคุณหูคนนี้สิ เขาต้องอายุเกิน 40 ปีแล้ว กระดูกของเขาเปราะบาง ถ้าคุณชกด้วยหมัดเหล็ก แล้วฆ่าเขา พวกเราทั้งคู่จะต้องเจอคดีความ สรุปว่าแกอยากให้ฉันโทรเรียกตำรวจ นี่คือสิ่งที่แกหมายถึงใช่ไหม มีอะไรอีก ผมไม่รู้กำลังของตัวเองเวลาลงมือ ถ้าผมลงมือ หมัดขนาดเท่ากระสอบทรายของผม จะต้องฆ่าเขาแน่ๆ สัญญากับผมนะ หยุดก่อนที่จะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรง อย่าควบคุมตัวเองไม่ได้ ฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิต น้องเคยจำไว้ให้ดี ผมดื่มได้แค่เทจืสูบได้แค่หัวจืวันนี้ปีหน้ามาที่หลุมศพของฉันแล้วเติมให้เต็มด้วยนะ เมื่อกี้แกเป็นคนดูถูกฉันใช่ไหม นั้นก็ขออภัยด้วย เอาเลยคุณโซ ไปยืนอยู่ข้างๆกันนะคะไม่ใช่การเอาชีวิตเขา ถ้าแกอยากทำให้เขาพิการทำให้ฉันพิการก่อน ได้ครับพี่เขยใหญ่ อย่าเข้ามายุ่ง พวกเราที่เป่ยหมางมีกฎ การลงมือต้องมีเหตุผลที่สมควร การปล่อยให้คุณโดนทำร้าย ก็เพื่อให้ผมสะดวกในการลงมือเท่านั้น ใครจะรู้ว่าคุณจะทำเหมือนไม่สนใจชีวิตตัวเอง เสี่ยวหูใช่ไหม เอาอย่างนี้ ฉันจะให้โอกาสแกคุกเข่าให้ฉัน และโขกศีรษะ3 ครั้งเสียงดัง แล้วฉันจะไว้ชีวิตพวกแก วัดดี
เป็นไฮมีกฎของเป็นไฮบอกให้ฉันกวาดล้างตระกูลซูของแกสมาชิกตระกูลซูของแกก็จะไม่โทษฉัน กฎของปินไห่คืออะไร กฎของเป็นไฮคือกฎของฉัน ฉันก็มีกฎเหมือนกัน ถ้าใครอยากหักขาฉัน ฉันจะทำให้พวกเขาต้องใช้รถเข็นแน่นอน ไอ้พ่อครัวแกไม่มีค่าพอให้ฉันลงมือฉันจะให้แค่ลูกศิษย์รุ่นหลานและลูกศิษย์ของฉันจัดการแกนั่นถือว่าเป็นการไว้หน้าแกแล้วโจมตี นาฬิกาเรือนนี้เสวียเป่าซื้อให้ฉัน ฉันปล่อยให้มันสกปรกไม่ได้ รับนี่ไป เอาเข็มขัดของแกมาให้ฉัน พี่เขยคนเยอะขนาดนี้ เร็วเข้า คนเยอะขนาดนี้ มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แค่10 วินาทีเท่านั้น คุณผู้ถูกจัดการลงได้ พร้อมกับลูกน้องคนสนิทของเขาสมกับเป็นคนจากไปมาจริงๆพ่อครัวคนหนึ่งแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ มาประลองกัน พี่รู้ระวังตัวด้วยกล้ามเนื้อและกระดูกสั่นสะเทือนเสียงคำรามสายฟ้าพยักระเบิดคุณผู้เข้าได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์แล้วข้าบอกเจ้าตั้งนานแล้ว แต่เจ้าไม่ยอมเชื่อแม้คุณผู้ละเมอมันจะไม่ใช่แค่การหักขาธรรมดาลูกเคยของแกจบเพียแล้วปืนบ้าๆของฉันอยู่ไหนใครขโมยปืนฉันไปไอ้หนูแกกลายยิงปืนในปีนหายเชียวเหรอ ฉันก็มีกฎเหมือนกัน ฉันแค่ชอบทำลายกฎขอ The งคนอื่ film น was translated and narrated by M Media. แกยอมจำนนไหม ข้ายอมแพ้ สัญญากับฉันเรื่องนี้ แกไม่ได้รับอนุญาตให้ตอบโต้ฉัน ข้ารับบาด และอีกอย่าง แกไม่ได้รับอนุญาตให้ตอบโต้ภรรยาของฉัน ยิ่งไปกว่านั้นแกต้องไม่โลภในทรัพย์สินของตระกูลสู่ แกทำได้ไหม และก็ฉันด้วยสุรุยคุณหัวท่านก็ไม่สามารถแก้แค้นข้าได้ในอนาคตเช่นกัน ถูกต้อง และพี่เขยของฉันด้วย แกทำได้ไหม ครับ ต้องทำได้อยู่แล้วพี่เขย ไปกันเถอะ เจ้าจะปล่อยให้พวกเขาไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอพวกแกไปไม่ได้แล้วรู้เอาไว้แกกลายยิงปืนในปีนหายแม้ว่าวันนี้ราชสวรรค์จะเสด็จมาเองแกก็ยังไม่มีทางออกจากทรอกนี้ได้ถูกต้องรู้เอาไว้แม้ว่าเจ้าจะเป็นนักสู้ที่มีความสามารถแต่วันนี้เจ้าทำผิดกฎการพึ่งพาเส้นสายอันน้อยนิดที่เจ้ามีกับปริมาณมันไร้ประโยชน์ทั้งโลกใต้ดินและทางการต่างก็มาถึงแล้วพี่รู้พวกเราจบเพียงแล้วดูเหมือนว่าวันนี้พวกเราคงจะเดินออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้ว อย่างนั้นเหรอ งั้นฉันจะเอาสมบัติชิ้นใหญ่ของฉันออกมา แล้วดึงมันออกมาเพื่อให้พวกเขาดู นี่ข้าเกรงว่ามันจะไม่เหมาะสมนะ อีกอย่างพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ชายการที่เจ้าคายตัวเองมันใช้ไม่ได้ผลหรอก แกพูดเรื่องไร้สาระอะไร ฉันกำลังพูดถึงสมบัติชิ้นใหญ่ ไม่ใช่สิ่งนั้น มันอยู่ในเสื้อผ้าของฉัน ด้านหลังของฉัน ถือมันไว้แล้วเราก็ไปกัน แค่ป้ายยกที่แตกหักแล้วเจ้าคิดว่าจะคุมคุกพวกเราได้เหรอพวกแกนี่มันเพ้อฝันเกินไปแล้ว นี่คือเทพสงครามในตำนานป้ายวิญญาณมังกรของลูกชิงชานการเห็นป้ายนี้ก็เหมือนกับการได้เห็นเทพสงครามรู้ด้วยตัวเอง คุณชายฟู่พวกเราคงได้พบกันอีก ลาก่อนเราจะปล่อยให้พวกเขาไปแบบนี้เหรอถ้าไม่ปล่อยแล้วจะให้ทำยังไงได้อีกป้ายวิญญาณมังกรปรากฏขึ้นแล้วเชื่อหรือไม่ก็ตามถ้าเราไม่ปล่อยพวกเขาไปผู้บ้าคลั่งจะไปมาเหล่านั้นจะบุกมาฆ่าทิ้งเป็นหายในวันรุ่งขึ้นเลยถึงเวลานั้นเจ้าจะรับมือไหวหรือคุณหูวางใจได้ความแค้นนี้ข้าจะช่วยท่านแก้แค้นให้ได้อย่างแน่นอนข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าลูกเอาไว้จะครอบครองป้ายของเทพสงครามลูกเพื่อคุณพวกของเราสามารถยึดครองบัลลังก์ของพินหายได้อย่างมั่นคงมาหลายปีพวกเราไม่ใช่คนที่ใครจะมาล้อเล่นด้วยได้แน่นอนเพราะถ้าคุณพวกของข้ามีเส้นสายอยู่เบื้องบนอีกอย่างมันก็แค่ป้ายยกอันหนึ่งมันไม่สามารถพลิกฟ้าความแผ่นดินได้ลูกเอาไว้เจ้าเราไปก่อนเถอะภรรยาของเจ้าไม่ใช่ก็เร็วจะต้องเป็นของข้าไปแจ้งคุณชายขัวและบอกเขาว่าปินไฮกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
โปรดขอให้เขากลับมาและดูแลสถานการณ์โดยรวมคุณชายคนที่ท่านพูดถึงคงไม่ใช่คนเดียวกับที่รู้จักกันในนามแต่คุณน่าอันดับหนึ่งของเรียนเชิญคุณชายใหญ่คนใช่ไหมถูกต้องแล้วย้อนกลับไปในตอนนั้นพ่อของซูรุสเวียปีศาจโทโซเคยครอบนำปินไห่แต่สุดท้ายเขาถูกขับไล่ออกไปถูกห้ามไม่ให้กลับมาที่ปินไห่อีกเลยไม่น่าแปลกใจเลยที่แม้แต่ตอนนี้เมื่อเขากลายเป็นราชาแห่ง7 เมืองแล้วเขาก็ยังไม่กลายกลับมามีอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านอาจจะไม่รู้ซูรุสเวียผู้ยินทาครั้งหนึ่งขณะที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยยันเชิญตามที่ท่านขัวเซาเย่อย่างจริงจังยิ่งไปกว่านั้นบังเอิญว่าโครงการซิงฟูลีเป็นสิ่งที่ท่านขัวเซาเย่สั่งให้ฉันไปจัดการให้ได้ไอ้พวกสัตว์เลวเพียงแต่ฉันไม่คาดคิดว่าจะมีใครโผล่มาควันกลางทางเพราะขัวกระจอกคนหนึ่งคุณย่าไม่รู้หรอกว่านูเก่งกาจขนาดไหนฟูเซอร์ชิงคนนั้นน่ะฉันเกือบจะทำให้เขาชีราดูแล้วพวกผู้เชี่ยวชาญที่เขาพามาจากตระกูลลูตอนนั้นฉันไม่กล้าส่งเสียงเลยสักนิดฉันเดินเข้าไปถึงฉันก็แค่ฉันว่าคนที่เก่งกาจไม่ใช่เท่าหรอกแต่เป็นในดวงของฉันเทพสงครามลูกชิงจางต่างหากที่เก่งกาจพี่เคยไปวิญญาณมังกรของเทพสงครามลูกขอฉันดูหน่อยได้ไหมเอาไปสิ ฉันไม่รู้เลย ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเทพสงครามลูกจะดีขนาดนี้ทำไมไม่บอกฉันก่อนหน้านี้ ว่าตราวิญญาณมังกรของเทพสงครามลูกอยู่ในมือของคุณ การเก็บตัวเงียบๆเป็นนิสัยของฉันเสมอมา ชิงช้างไปรินชาให้ย่าถ้วยหนึ่งสิ เฮ้ยายแก่ ตอนนี้คุณกำลังสั่งฉันอยู่เหรอ คุณย่าคนุไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมคุณย่าเรียกพี่เคยว่าอะไรนะคะ ไม่ใช่เธอฟังผิดแล้ว ไม่ใช่คุณฟังผิดแล้ว คุณย่า ฉันได้ยินผิดไปเหมือนกันเหรอ The film was translated นี่มันเหลือเชื่อมาก and narrated ฉันคิดว่า by ฉันได้ค้นพบ Anita. ความลับครั้งใหญ่เขาแล้วตระกูลโซชอบที่สุด พี่ เมื่อกี้พี่ได้ยินไหม ว่าคุณย่าพูดว่าอะไร ดูเหมือนว่าเสียงนั้นจะเป็นเสียงของหัวเว่ย ยายแก่นี่มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นไปได้ไหมว่านามแฝงของฉันถูกเปิดเผยเร็วขนาดนี้ โซโรสเวียฉันขอเตือนเธอไว้เลยนะลูกไก่คนนี้ฉันตัดสินใจเลือกเขาแล้วต่อไปในอนาคตอย่าแม้แต่จะคิดว่าจะได้รับการสนับสนุนจากฉันสำหรับการย้ายกับเขาถูกต้องแล้วฉันไม่คาดคิดว่าพี่เคยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกแจนเซนถึงขนาดนี้ถึงกับมอบไปวิญญาณมังกรให้เขาเลย ฉันสงสัยว่าใครกันนะเมื่อก่อน ที่อยากจะไล่ฉันออกไปเหมือนกัน งานแต่งงานที่ฉันขอให้คุณจัดการ เป็นอย่างไรบ้าง ฉันคุยกับพี่ลู่แล้ว เขาไม่ต้องการจัดงาน เขาต้องการเก็บตัวเงียบ เขายังคงต่อต้านอย่างมาก ต่อการแต่งงาน ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจ ที่จะจัดงานฉลองวันเกิดครั้งใหญ่ให้เธอ ด้วยวิธีนี้ เขาจะไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ ๆ งานฉลองวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ คุณย่าคะ คุณย่าไม่เคยจัดงานฉลองวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ให้ตัวเองเลยด้วยซ้ำนี่มันไม่ บ้าไปหน่อยเหรอคะ เราจะเปลี่ยนงานเลี้ยงวันเกิด ให้กลายเป็นงานเลี้ยงแต่งงาน เราจะยังคงเชิญเด็กหญิงโปรยดอกไม้ และเชิญกลุ่มเพื่อนสาวมาด้วย ซูรุ่ยและซูหมิง สวมชุดเพื่อนเจ้าสาว แล้วคุณล่ะ ไปหาชุดราตรีสีขาว ที่ดูคล้ายชุดแต่งงานสำหรับการเปิดตัวของเธอ ทุกคนจะเข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไร นายสุดยอดมากฉันกดไลค์ให้เลย คุณย่าคะ ฉันมีความกังวล พูดตามตรง ถ้าฉันทำแบบนี้ มันจะไม่ดูกระตือรือร้นเกินไปหน่อยเหรอคะ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังทำตัวเป็นคนข้างรักไปหน่อย ที่ว่าคล้ายหมายความว่าอย่างไร เธอเป็นอยู่แล้ว คุณย่าคะ พี่สาวพูดได้เลยว่าผู้ข้างรักข้างนอกนั้นไม่ได้ประชดเก่งเท่าเธอเลย เมื่อพูดถึงความรัก เธอจะมาขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนได้อย่างไร ถ้าเธอสามารถขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนได้ มันจะยังเรียกว่าความรักอยู่หรือเปล่า คุณย่าคะ ฉันต้องอย่างเคร่งครึม แก้ไขบางอย่างให้คุณ สิ่งที่เรามีอยู่ไม่นับว่าเป็นความรัก ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่คุณ ที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปอีกไม่กี่ปี ฉันคงไล่เขาออกไปนานแล้ว ด้วยอารมณ์ของฉัน คุณย่าคะคุณรู้จักฉันดี ฉันจะทนเขาได้อย่างไร เสวียเปา เธอนี่มันจริง ๆ เลย เธอจะทำให้ย่าร้องให้จนตายอยู่แล้ว เอาล่ะคุณย่าคะ อย่าฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้ แล้วแซงทำเป็นไร้เดียงสา ถ้าอย่างนั้นในอีกไม่กี่วันนี้ ใช้เส้นสายของคุณ และเชิญ บุคคลสำคัญทั้งหมดในปินไห่ไม่จัดไปเลย หรือถ้าจัดก็ต้องจัดให้เป็นที่จดจำ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของย่า ต่อไปด้วยคำสั่งเดียวจากย่า ย่าจะดูซิว่าไอ้โง่ตาบอดคนไหนในปินไห่กล้าที่จะไม่มาและมอบของขวัญให้หลานสาวสุดที่รักของย่า ทิ้งตอนนั้นฉันจะเรียกพวกพี่น้องจากโลกใต้ดินมาด้วยและเพื่อนร่วมแทงของฉัน เสวียเปา เธอควรแจ้งให้ทุกคนทราบด้วย ทั้งคนที่คุ้นเคยและไม่คุ้นเคย ทั้งคนที่เธอติดต่อและคนที่เธอไม่ค่อยได้ติดต่อ ทีละคน ถ้าเราจะทำเรื่องนี้ เราจะทำมันให้ละเอียดถี่ถ้วน ไม่ให้เหลือช่องโหว่ ให้ทุกคนรู้ว่าเธอแต่งงานแล้ว ให้พวกเขาได้เห็นหลานเขยคนสำคัญของตระกูลซู ถึงตอนนั้น ถ้าเขาต้องการยา เขาจะต้องเผชิญกับชะตากรรมของการถูกตัดขาดจากผู้คน คุณกำลังพูดถึงอะไร การถูกตัดขาดจากผู้คนนี้มันเรื่องอะไร
ไม่มีอะไร พวกเรากำลังคุยกันเรื่องความลับของผู้หญิง เราปล่อยให้ผู้ชายตัวโตอย่างคุณได้ยินไม่ได้ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง แล้วพวกเขาเป็นยังไงบ้าง พวกเขา อีกอย่างคุณมีน้ำในถ้วยของคุณไหม มาดื่มชาหน่อย รินออกมา พี่ลูคุณไม่รู้เลยว่าขณะที่คุณอยู่ใจกับคุณนายกำลังพูดคุยและหัวเราะกันอยู่ชะตากรรมของคุณถูกตัดสินไปแล้ว มันก็แค่งานเลี้ยงวันเกิดไม่ใช่เหรอ เธอจำเป็นต้องเป่าประกาศไปทั่วและโฆษณาไปทั่วทั้งเขตปินไห่เลยเหรอ มันทำให้ดูเหมือนว่าทุกคนกำลังมาหาคุณเป็นครั้งสุดท้าย วันเสาร์หน้าเป็นวันเกิดของฉัน ยินดีต้อนรับทุกคนให้มาที่ปินไห่เพื่อแสดงการสนับสนุน เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตระกูลใหญ่ของเรา เป็นสิ่งที่คุณคงไม่เข้าใจ สรุปสั้นๆก็คือ หน้าตาสำคัญกว่าฟ้า เสวียเปาทำเรื่องวันเกิดให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้แถมยังเรียกทุกคนในกลุ่มแชทมาด้วยแกกำลังบอกเป็นในต่อว่าเพื่อนร่วมชั้นทั้งหมดจะต้องไปปินไห่เพื่อร้องเพลงวันเกิดให้แกเหรอ คู่ปรับตัวฉกาจของคุณ หลินเมยเฟิงต่อให้เธอเต็มใจร้องเพลงด้วยเสียงแหบแห้งเหมือนข้องสนิมของเธอฉันก็ไม่เต็มใจฟังหรอก ท่านประธานโซยิ่งใหญ่มากวันจันทร์หน้าฉันจะไปที่นั่นอย่างแน่นอนท่านประธานโซจะบินเซิงยังต้องการรายงานทั่วไปอยู่ไหมงานของฉันไม่ค่อยดีและฉันกำลังจะตกงานแล้ว พอได้แล้วซูรัวเสวียแกพยายามจะหลอกใครกันแน่ คนอื่นอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของแกแต่ฉันจะไม่รู้เหรอแกเพิ่งจะแต่งงานกับเชฟเกษียณที่น่ารังเกียจคนหนึ่งไม่ใช่เหรอแกจะหยิ่งยโสไปทำไมหรือบางทีอดีตนักเรียนดีเด่นดาวมหาวิทยาลัยหยานผู้ทรงเกียรติถูกเชฟน่ารังเกียจคนนี้มีอิทธิพลโดยตรงภายในเวลาแค่เดือนเดียวจนกระทั่งเต็มไปด้วยคำพูดหยาบคาย สาบแช่งเธอกลับไปแทนฉันทีการเป็นเชฟมันผิดตรงไหน เชฟไปกินข้าวบ้านเธอเหรอ พี่ลูกย้อนกลับไปตอนที่ผมยังเรียนอยู่ ผมเป็นคนเก็บตัวมาก และอ่อนโยนมาก การด่าทอผู้คน มันทำลายภาพลักษณ์ของผมมากเกินไป อีกอย่างคุณก็รู้ ผมพูดติดอ่างมาตั้งแต่เด็ก จะทำอย่างไรถ้าผมแพ้การแข่งด่า ไม่เป็นไรถ้าผมจะเสียหน้า ผมกลัวว่าพี่ลูกจะเสียหน้า หลินเหมยเฟิงใช่ไหม อักษรจีนนับแสนตัว ไม่พอให้คุณเลือกชื่อ คุณถึงต้องใช้สัตว์เป็นชื่อตัวเอง แถมคุณยังคิดว่าตัวเอง ช่างไพเราะเสียงที่กระไรมีสไตล์แบบคลาสสิกใช่ไหม และเหมยเฟิง คุณรู้ไหมว่าเฟิงคืออะไร นั่นคือสัตว์ร้ายตัวผู้ คุณไม่มีใคร ผู้มีการศึกษามาเตือนคุณ ให้เปลี่ยนเฟิงเป็นหวงเลยเหรอ ไอเด็กบ้าระวังปากของแกด้วยเชื่อหรือไม่ฉันจะฉีดปากแกเป็นชิ้นตอ ฉันไม่มีทักษะอื่นมากนัก แต่การทำคางคกตุ๋นชาเขียว และวางยาพิษคนปากมากอย่างคุณ ฉันทำได้แน่นอน แกคอยดูฉันไว้เลยฉันจะไปที่นั่นในวันจันทร์หน้าอย่างแน่นอนฉันอยากจะเห็นว่าฝีมือของแกไอพ่อครัวคนนี้มีอะไรกันแน่ เวทีใหญ่ปินไห่ถ้าคุณกล้าก็มาเลย พี่ลูกฉันบอกให้นายด่า แต่ไม่ได้ให้ด่าอย่างไร้กาจขนาดนี้ อย่างไรก็ตามเธอเป็นลูกสาวของตระกูลอันดับหนึ่งแห่งเหยียนเฉิง สุภาพสตรีผู้มีฐานะสูงส่ง ให้ตายสิทำไมคุณไม่พูดเร็วกว่านี้ ไอพ่อครัวเหม็นนั่นมันหาเรื่องตายชัดต่อจงเทียนเมื่อเราไปถึงปินไห่เจ้าต้องหาคนมาฉีดปากไอพ่อครัวนั่นซะ ไอ้คนไร้ค่าคนหนึ่งการจัดการกับเขาก็แค่จัดการกับเขาไปสิ่งสำคัญที่สุดของการเดินทางครั้งนี้คือการรักษาโครงการซิงฟูลีไว้ให้ได้ประมุขตระกูลหลินของพวกคุณดูเหมือนจะให้ความสำคัญเยอะมากกับโครงการซิงฟูลีถ้าท่านสามารถจัดการมันได้และนำเสนอต่อท่านการเป็นพันธมิตรทางการแต่งงานระหว่างสองตระกูลของเราก็จะลงตัวถึงตอนนั้นผู้ที่ต่อต้านเราซึ่งเป็นผู้อาวุโสของตระกูลก็จะสามารถหุบปากได้อย่างสมบูรณ์เสียที ข้าไม่รู้ว่าทำไมประมุขตระกูลถึงไปสนใจโครงการในที่อับปรีอย่างปินไห่ พอได้แล้วประมุขตระกูลหลินสามารถยกระดับตระกูลหลินของพวกคุณจากตระกูลเล็กๆที่ไม่เป็นที่รู้จักให้กลายเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของยานเฉินภายใน10 ปีได้ท่านมีความสามารถการที่ท่านทำเช่นนี้ท่านย่อมมีเหตุผลของท่านอย่างแน่นอน ภรรยาของหลานชายค่ะกำลังจะถึงวันเกิดของนางไปช่วยข้าเอาไข่มุกปิงไห่และป้ายเฉิงเทียนออกมาจากคลังสมบัติของตระกูลหลินแล้วส่งไปให้ภรรยาของหลานชายค่ะ ไข่มุกติ้งไห่นั้นไม่ได้ถูกเตรียมไว้เป็นสินสอดสำหรับคุณนูลินดรอปหรือ คนโง่ตระกูลหลินทั้งหมดข้าเตรียมไว้ให้แก่อู่เวยสมาชิกรุ่นเยาว์ของตระกูลหลินไม่คู่ควรที่จะนำมาเปรียบเทียบกับหลานชายของข้า ครับท่านประมุข รอก่อน ท่านประมุขมีคำสั่งอะไรหรือครับ ฉันจะไปเอง พี่สาวกำลังมองหาอะไรอยู่ครับฉันทำกระเป๋าสตางค์หาย ไอพี่เขยของคุณคนนั้น สัญญาว่าจะเดินพรมแดงกับฉัน แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน เมื่อกี้ฉันเห็นพี่เคยของฉันอยู่กับบริการคนหนึ่งพี่เคยของฉันเขาช่างยิ่งใหญ่จริงๆเขาถึงกับยอมสละโอกาสอันสมบูรณ์แบบที่จะได้อวดอ้างให้ปกป้องเธออยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆคุณยะพี่ลูวันนี้เป็นวันเกิดของคุณหนูทำไมพวกเราถึงแต่งตัวแบบนี้ ใครจะรู้ว่าเสวียเป่าจะจัดงานใหญ่โตขนาดนี้ ถึงขนาดตั้งการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ปกติฉันชอบที่จะเก็บตัว ฉันกลัวกล้องมากที่สุด โดยเฉพาะกล้องของต่างประเทศ งานเลี้ยงวันเกิดที่สมบูรณ์แบบนี้
ลงเอยได้อย่างไร ที่ดูเหมือนสถานที่จัดงานแต่งงาน เข้าใจว่าท่านมาจากปุยหมอนพ่อครัว บางคนมีสัตว์รู้มากเกินไป ถ้าหากมีใครบางคนรู้เข้า ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ข้าเกรงว่าปินไหทั้งหมด จะกลายเป็นความโกลาหลโดยสิ้นเชิง ทำไมท่านประธานสู้ถึงเดินพรมแดงคนเดียว และไม่พาไหนมาด้วย ฉันแค่ไม่อยากเดิน The ผู้หญิง film ไม่ was ควรถูกตามใจมากเกินไป translated and narrated by M. เป็นข้อนายไม่อยากมาเอง หรือท่านประธานสู้รู้สึกว่าการพาพ่อครัวขึ้นพรมแดงมันน่าไปถ้าให้ฉันพูดนะสถานการณ์ของนายจะนำไปสู่การแยกทางไม่ใช่ข้อเร็ว ลูกอูเวยขึ้นมาอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อย เดี๋ยวก่อน ถ้าท่านไป มีนักข่าวมากมายอยู่รอบๆที่นี่ แถมยังมีนักข่าวต่างชาติด้วย ตัวตนของท่านจะไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้น ชีวิตที่อิสระและไร้ขีดจำกัดของท่าน จะหายไปตลอดกาล ถ้ามันหายไปตลอดการก็ปล่อยมันไป ยังคงเป็นคนเดิมไป ประธานสู่ คุณกำลังทรยศต่อการปฏิวัติ คุณจะไม่มีจุดจบที่ดี หุบปาก ที่รักแต่งงานกับฉันอีกครั้งเถอะ พี่สาวทันเทมาเป็นข้อแนบอันดับหนึ่งของพี่หายดูแท้ราชินีแมงป่องดูแท้รู้สึกดีเธอเก่งมาก ตระกูลสู่ตามใจ ลูกเขยที่มาอาศัยอยู่ด้วยคนนี้มากเกินไปแล้วใช่ไหม ทำไม เพราะฉันไม่อยากอย่าแล้ว แล้วคุณล่ะ คุณขึ้นมาทำไม ใครจะรู้ ฉันมาตามอารมณ์ชั่ววูบให้ตายสิ คุณไม่ได้หลงรักเธอเข้าแล้วใช่ไหม พี่ลู่เร็วเข้าท้าผมเจ็บจากการคุกเข่า ลุกขึ้นเถิดพระสมนิกรที่รักของข้า คุณย่า ประธานสู่ คุณกำลังท้าทายขีดจำกัดของฉัน เท้าผมชาไปหมดแล้ว ตระกูลชั้นนำแห่งยินเฉินเล่งไม่ฟังแห่งตระกูลเล่นมาถึงแล้วตระกูลชั้นนำแห่งยินเฉินโคชำเทียนแห่งตระกูลโคมาถึงแล้ว กบสองตัวนี้กำลังเริ่มจีบกันแล้วจริง คุณชายโกท่านมาถึงแล้ว พี่ลู่พาเขาลงไปให้ผมหน่อย ทำไมคุณไม่ไปล่ะ คุณไม่ได้ยินพวกเขาประกาศนามสกุลของพวกเขาเหรอ บอกว่าพวกเขาคือตระกูลอันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวง ๆ แกเดือดร้อนเหรอ ที่เรียกแกเป็นกบมันผิดตรงไหน ตอนที่เราเรียนอยู่ที่เหยียนเฉิง แกตามต่อแย่สามีของฉันทำไมสามีของฉันถึงไม่ตกลงล่ะ แกไม่รู้เหตุผลเหรอ ก็เพราะตระกูลสู่ของแกทำได้แค่ครอบงำในปินไห่เล็กๆนี่เท่านั้น ใหญ่กบ ยังฝันที่จะกินเนื้อหงส์อยู่เหรอ เป็นอย่างนี้นี่เอง คุณเคยตามจีบหนุ่มหล่อคนนี้เหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันคิดว่าการแต่งงานนี้ยังคงอยู่ไหม ตอนนั้นฉันยังเด็กและไร้เดียงสา แกอยากรู้ไหมว่าสามีของฉันประเมินแกไว้อย่างไร ฉันไม่อยากรู้ สามีของฉันบอกว่า ผู้หญิงอย่างแก ดีแค่สำหรับความสัมพันธ์ชั่วคราวเท่านั้นสำหรับเขาที่จะแต่งงานกับแกน่ะ แกยังห่างไกลจากคำว่าคู่ควร อย่างไรก็ตาม การที่แกได้คู่กับพ่อครัว ก็เกินพอสำหรับแกแล้ว นี่คือคำขวัญที่ฉันเตรียมไว้สำหรับคุณอุซุฉันสงสัยว่า คุณอุซุจะชอบมันไหมเจ้ากำลังหาที่ตาย ตระกูลชั้นนำในเมืองหลวงนี้ ของขวัญของพวกเขาดูโทรมเกินไปหน่อยไหม นายรู้อะไรตระกูลโคและตระกูลลินดูเหมือนจะกำลังดูถูกลูกเขยของตระกูลโซแต่แท้จริงแล้วพวกเขากำลังดูถูกใครบางคนที่ปฏิบัติต่อสามีที่เป็นทกครูเหมือนสมบัติล้ำค่าโซโรสเวียคิดจะลงมือหรือหากวันนี้ฉันทำอันตรายแม้แต่เส้นผมเดียวที่นี่พรุ่งนี้ตระกูลโซแห่งเป็นไฮจะต้องถูกทำลายล้างอย่างแน่นอน ที่จริงแล้วในการฉลองวันเกิดสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ความหรูหราหรือความฟุ่มเฟือย แต่เป็นของขวัญแบบไหน ที่คุณได้รับ และใครเป็นคนส่งของขวัญนั้นมา เมื่อครึ่งปีที่แล้ว ตอนที่สามีของฉันฉลองวันเกิดตระกูลใหญ่ทั้งหมดในเหยียนเฉิงต่างก็ส่งของขวัญมาให้ แม้แต่กองทัพ1 ใน 8เทพสงครามผู้ยิ่งใหญ่แห่งเปยมังก็ยังส่งคำอวยพรมา เมื่อฉันกลับไปฉันจะตรวจสอบว่าไอ้โง่ไปหมางคนไหน ที่ส่งของขวัญนั้นมาโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง และลงโทษให้คุกเข่า3 วัน 3 คืน แค่แกเป็นแค่พ่อครัวซูรัวเสวียในเมื่อวันนี้เป็นวันเกิดของแกการได้รับของขวัญอวยพรนี้ จากคุณหนูตระกูลหลินและถูกนำมาส่งด้วยตัวเองโดยฉันนาเลี้ยงของแกก็ถือว่าไม่เสียเปล่าแล้ว สร้างเรื่องวุ่นวายใหญ่โตขนาดนี้ ที่รักเธอรังแกฉัน ท่านประธานโซทำไมท่านไม่ลองดูของขวัญอีกชิ้นละนี่คือสัญญาที่ฉันนำมาเมื่อครั้งที่แล้วมูลค่า1,000,000,000
ตราบใดที่ตระกูลซูยินดี ที่จะมอบโครงการซิงฟูลียกให้แกคุณชายขัวและในเวลานี้ก็จะเป็นของท่านเดี๋ยวเราก็ตามข้อแม้ก็คือท่านจะต้องอยากจะพักหัวเหม็นคนนี้ก่อนแล้วแต่งงานกับฉันท่านประธานโซของขวัญ2 ชิ้นเลือกเอาเองแต่ฉันเชื่อว่าท่านประธานสู้จะเลือกทางเลือกของคนฉลาด เป็นไปไม่ได้ บ้านหลังเล็กสุดโทรมของพี่ลูกคือที่ที่เขาเติบโตมา และเป็นที่ที่เขาวางแผนจะเกษียณแต่งงานกับคุณเหรอชาตินี้ลืมไปได้เลย ชาติหน้าก็ไม่มีทางเกิดขึ้น ฉันแค่ไม่เข้าใจว่ามันพิเศษตรงไหนกับพักรัวไวๆคนหนึ่งคุณชายฟูโทษอย่าได้โกรธเลยท้ายที่สุดแล้วนางก็เป็นแค่รองเท้าเก่าที่ฉันทิ้งไปแล้วคู่หนึ่งในเมื่อตระกูลโซปฏิเสธการดื่มไวพรแต่เลือกดื่มเหล้าปรับเช่นนั้นตระกูลโซของพวกเจ้าจะต้องตายทั้งหมดทุกคนฟังให้ดีวันนี้หากใครกล้าในอนาคตที่จะร่วมมือกับตระกูลโซจะถูกประหารโดยไม่มีการละเว้น คุณคิดว่าตระกูลกัวและตระกูลหลินมีอำนาจมากกว่า หรือเปยหมางมีอำนาจมากกว่ากัน ยิ่งไปกว่านั้นคุณไม่สามารถแทนที่ตระกูลกัวและตระกูลหลินได้ใช่ไหมที่รักเอาป้ายสัญลักษณ์ออกมาพาเขาลงไป ยังคงพยายามใช้คนอุบายเดิมๆอีกหรือการนำไปออกมาและยืมอำนาจเหมือนสุนัขจิ้งจอกยืมบารมีเสือเจ้าคิดจริงๆหรือว่าพวกเรามาโดยไม่มีการเตรียมการใดๆเลย The film was translated and narrated by M Media. เนื่องด้วยดูเอาไว้ถ้ายังไม่ได้รับอนุญาตไปวิญญาณมังกรของท่านแม่ทัพลูหลังจากการพิจารณาอย่างที่ถ้วนถ้วนทุกวิญญาณมังกรการกระทำนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของท่านแม่ทัพลูแต่ยังละเมิดเจตนารมณ์เดิมๆของทุกวิญญาณมังกรในการสร้างไปวิญญาณมังกรดังนั้นทุกวิญญาณมังกรจึงตัดสินใจที่จะเรียกคืนไปวิญญาณมังกรของท่านแม่ทัพลูดูเอาไว้รีบมาไปวิญญาณมังกรของท่านแม่ทัพลูมอบมันมาอย่าคิดว่าเพียงเพราะเจ้ามีนามสกุลเดียวกับท่านแม่ทัพลูเจ้าจะสามารถยืมอิทธิพลของท่านแม่ทัพลูและอ้างสิทธิ์ในอำนาจได้พวกเจ้าโมหรือเปล่าพวกเจ้าปล่อยให้ ซูรุ่ยคุณตั้งใจจะเรียกคืนป้ายวิญญาณมังกรของฉันจริงๆเหรอ จะเสียเวลาพูดกับเขาทำไมพวกนายตาบอดหรือไงมันเขียนไว้อย่างชัดเจนในเอกสารนี้รีบส่งมอบโทเค็นที่วิญญาณมังกรมาซะ จะเป็นอย่างไรถ้าฉันปฏิเสธที่จะส่งมอบมันฉันสัญญากับใครบางคนไว้ว่าตราบใดที่คนนั้นยังอยู่ป้ายก็จะยังคงอยู่ ข้าเห็นว่าเจ้าไม่กล้าส่งมอบมันใช่ไหมเจ้าก็ว่าหลังจากส่งมอบมาแล้วคุณชายฟูจะเกลื่อนกินเจ้าจนไม่เหลือแม้แต่กระดูกท่านในพลูการมอบโทเค็นที่วิญญาณมังกรให้เจ้าดูแลอาจเป็นความผิดพลาดเพียงอย่างเดียวที่เขาทำในชีวิต ป้ายสัญลักษณ์นี้เทพสงครามลู่ได้มอบความไว้วางใจให้สามีของฉันคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะริบมันไปคุณได้ขอความยินยอมจากท่านนายพลลู่หรือไม่และคุณฟู่เซาชิงคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะตั้งคำถามกับท่านนายพลเป็นไปได้ไหมว่าคุณคิดว่าคุณมีการตัดสินที่ดีกว่าท่านนายพลลู่ดีกว่าในการตัดสินคน ประธานโซข้าขอแนะนำเจ้าอย่าเข้ามาท่องเกี่ยวกับเรื่องยุ่งยากนี้อย่างซื่อสัตย์และเชื่อฟังส่งอบโครงการซิงฟูลีโครงการแล้วแต่งงานกับท่าเพื่อเป็นภรรยาที่ดีและมันดาที่รักของข้าไปตลอดชีวิตฉันยอมแต่งงานกับหมูดีกว่าแต่งงานกับคุณ เจ้า และคุณด้วยหลินเหมยเฟิงคุณเป็นแค่แจกันถ้าไม่มีตระกูลหลินคุณก็ไม่มีอะไรเลย ไอสัตว์ตัวเล็กแกกล้าดียังไงมาตีฉัน แกกล้าที่จะรังแกเสวียบเป่าของฉันอย่างมากที่สุดฉันก็จะแค่ตบแกครั้งเดียวถ้าแกกล้าที่จะด่าฉันอาจจะฉีกปากแกออก พี่ลู่ทรงพลัง ถอยไปให้ฉันจัดการเรื่องการอวดดีเอง เอาล่ะ พวกคุณทุกคนต้องการป้ายนี้จริงๆเหรอ ไม่ต้องการแต่จะเรียกคืนตราบใดที่ข้าได้โทเค็นจิตวิญญาณมังกรให้มาพร้อมกับการรับรองของท่านในพลูข้าจะไม่สามารถอาละวาดไปทุกประเทศจีนได้เลย ฟู่เซาชิงคุณคงไม่คิดว่าหากไม่มีป้ายนี้คุ้มครองฉันคุณจะสามารถจัดการกับฉันได้และแก้แค้นความอับอายในอดีตของคุณได้ใช่ไหม ถูกต้อง นี่เป็นเพียงป้ายธรรมดายิ่งไปกว่านั้นถ้าส่งไปที่สถานีรับซื้อของเก่ามันยังแลกไม่ได้ถึง100แต่กลับทำให้พวกคุณทุกคนต้องคิดหนักและต้องลำบากมากขนาดนี้อีกอย่างเอกสารในมือของคุณมีตราประทับของหัวหน้ากลุ่มวิญญาณมังกรตรงซื่อจินใหม่เขาออกคำสั่งให้คุณด้วยตัวเองสั่งให้คุณมาหาฉันและเรียกคืนป้ายวิญญาณมังกรเหรอ โหดดีเจ้ากล้าเรียกชื่อเต็มของคุณตรงได้อย่างไร การที่ฉันจะเรียกชื่อเต็มของเขาได้หรือไม่ใช่เรื่องที่คุณจะมาตัดสินตอนนี้โทรหาตรงซื่อจินคุณไม่อยากโทรหรือคุณไม่กล้าโทรถ้าคุณไม่โทรฉันจะโทรเอง เป็นไปได้ไหมว่าเด็กคนนี้รู้จักคุณทองจริงๆการเรียกคืนโทเค็นจิตวิญญาณมังกรของท่านในพลูเป็นคำสั่งที่ข้าออกเองท่านอาลุพิลุกหนองท่านมาถึงแล้ว คุณเป็นใครคุณมีคุณสมบัติอะไรเพื่อจะยึดป้ายวิญญาณมังกรของท่านแม่ทัพลูกไปหรือ ข้าคือรองหัวหน้ากลุ่มจิตวิญญาณมังกรกัวฮาวเจ้าบอกข้าสิว่าข้ามีคุณสมบัติหรือไม่ เจ้าไม่รู้จักข้าด้วยซ้ำหรือไม่แปลกใจเลยที่เจ้าเป็นรองหัวหน้ามาตลอด
ท่านกลัวจำเป็นต้องรู้จักเพราะครัวกระจับกระจายเจ้าดูหรือรีบส่งมอบโทเค็นจิตวิญญาณของความมาสัตว์ข้าต้องลงมือเองเลยหรือคิดจะอาศัยบารมีของท่านในปูลูเพราะครัวกระจับกระจายอย่างเจ้ากลายคิดว่าตัวเองคู่ควรได้อย่างไร ในเมื่อพวกเจ้าทุกคนเชื่อว่า การที่ข้าปฏิเสธที่จะมอบป้ายวิญญาณมังกรนี้ เป็นเพราะข้าต้องการอาศัยบารมีของท่านแม่ทัพลูกและใช้สิทธิพิเศษที่ไม่ได้เป็นของข้าเช่นนั้นข้าก็จะมอบมันให้ ซูรัวเสวียหากไม่มีโทเค็นวิญญาณมังกรการตกครั้งนั้นในภายหลัง ฉันจะคืนให้สามีของแกอย่างสะสม ท่านหมายความว่าอย่างไร ป้ายนี้ในสายตาของพวกเจ้าอาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้ข้าปลอดภัย และทำให้พวกเจ้าต้องยับยั้งชั่งใจ แต่ในสายตาของข้าป้ายนี้เปื้อนไปด้วยเลือดของหน่วยทหารเป่ยหมางทั้งหมด มันไม่เคยเป็นของลู่ชิงชางเพียงผู้เดียว แต่เป็นของเป่ยหมางทั้งหมด ที่ข้าพกมันไว้ ก็เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพื่อเตือนตัวเองว่าข้าเคยเป็นสมาชิกของเป่ยหมางสิ่งที่ข้าต้องการเตือนพวกเจ้าก็คือ หากไม่มีป้ายนี้ข้าอาจจะลืมไปว่าข้าเคยเป็นสมาชิกของเป่ยหมางพวกเจ้ารู้ไหมคนของเป่ยหมางมีอารมณ์รุนแรงมากฟังดูเหมือนข้ากำลังโอ้อวดเมื่อพูดเช่นนี้ป้ายนี้ไม่เคยมีไว้เพื่อปกป้องความปลอดภัยของข้าแต่เพื่อความปลอดภัยของพวกเจ้าต่างหากถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นคุณชายของตระกูลอันดับหนึ่งแล้วอย่างไรแม้แต่พ่อของเจ้ามาเขาก็ยังต้องคุกเข่าต่อหน้าข้าและขอความเมตตาอย่างจริงจัง คุณชายโกพิกร จงเทียน เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง นี่ใช่ ลู่หูเว่ยที่ฉันรู้จักอยู่ไหมเนี่ย ช่างมีอำนาจเหนือใคร นี่คุณท่าทีของเทพสงครามในตำนานหรือตระกูลอันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวงเป็นมุกตระกูลโคมาถึงแล้ว อะไรนะประมุขตระกูลกัวจากเมืองหลวง ถึงกับมาที่ปินไห่เล็กๆนี่ด้วยตัวเองเลยเหรอ ข้าได้ยินมาว่าตระกูลกัวและตระกูลหลินกำลังจะแต่งงานกันลูกเขยคนนี้ใจร้อนเกินไปแล้วเขาตายแน่ อย่ากลัวไปเลยตระกูลซูจะแบกรับภาระนี้ไปพร้อมกับคุณ พี่ใหญ่เซียวเทียนทุกคนทำร้ายจนพิการคือเขาคือลูกเขยของตระกูลซูเป็นแค่พ่อครูพิการกระจอกกระจอก ท่านลุงกัว คือคนนี้ฆ่ามันซะ ท่านต้องฆ่ามัน ข้าไม่เคยคิดเลยว่าในบินหายเล็กๆแห่งนี้จะมีคนแปลกทำร้ายลูกใจของข้า เรียนท่านประมุขตระกูลกัว สามีของฉันใจร้อนไปหน่อย อย่างไรก็ตาม เป็นลูกชายของท่านเอง ที่หยาบคายก่อน เราสามารถเสนอค่าชดเชยได้ ข้าชดเชยข้าคิดว่าการฝังศพน่าจะเหมาะสมกว่านับจากนี้ไปตระกูลโซได้บินหายจะไม่มีที่อยู่ดีก็ไปส่งคำสั่งลงไป3 วันนับจากนี้ข้าต้องการเห็นตระกูลโซทุกทำลายล้างจนสิ้นซากไม่ให้เหลือสมาชิกตระกูลแม้แต่คนเดียว คุณช่างหญิงโสอะไรเช่นนี้ คุณสามารถกำหนดความเป็นความตายได้ด้วยคำพูดเดียว และตัดสินการอยู่รอดของทั้งตระกูล แม้แต่ผมก็ไม่กล้า พูดเรื่องแบบนี้ คุณคิดว่าคุณเป็นพญายมมีชีวิตหรือไง คุณยังมีความเคารพต่อกฎหมายอยู่ไหม กฎหมายหรือคำพูดของข้าคือกฎหมาย ท้องฟ้าของประเทศจีน ฉันสงสัยว่าเธอจะปิดบังมันได้ไหม ท่านผู้เฒ่าโซข้าขอแนะนำให้ท่านอย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้บางที่ประมุขตระกูลกัวอาจจะยันไว้ชีวิตท่านเมื่อพิจารณาถึงอายุที่มากของท่านและสามารถไว้ชีวิตท่านได้ เจ้าหนุ่ม เธอไม่ได้คิดจริงๆ ใช่ไหมว่า เธอจะสามารถข่มขู่ตระกูลซูให้ยอมจำนนได้ ย้ายแก่เจ้ากำลังหาที่ตายหรือย้ายแก่เจ้าคู่ใหม่ทายาทที่ไร้ค่าของเจ้าคนนั้นลูกชายเขาเดินเลยรัศจิตมึงบ้าบออะไรกัน ลืมตาบ้าๆของเธอ แล้วมองให้ชัดๆ มีคำว่าอะไรเขียนอยู่บนนี้ โซเซียลหลงคือใครโซเซียลหลงคือผู้ก่อตั้งกลุ่มจิตวิญญาณมังกรและยังเป็นผู้สร้างโทเค็นจิตวิญญาณมังกรด้วย ตราวิญญาณมังกรนี้ เป็นอันแรกในประเทศจีน ฉันสร้างมันขึ้นมาเพื่อตัวเอง ส่วนอันที่ตามมาทีหลังหน้าเหรอพวกมันก็แค่ทำตาม บ้าจริง ยายแก่คนนี้ช่างน่าเกรงขามนัก แม้ว่าลูกชิงชางจะตายไปแล้วแต่บารมีที่เหลืออยู่ของเขาก็ยังคงอยู่ย้ายแก่ไร้ประโยชน์น้ำมีความสำคัญอะไร ฉันนำตรานี้ออกมา ไม่ใช่เพื่อปราบปรามใคร แต่เพื่อพิสูจน์เพียงแค่ตัวตนของคนคนหนึ่ง ใคร นั่นก็คือเขาหลานเขยของตระกูลซูของฉัน รู้สึกอะไร เพียงเพราะชื่อของเขาคือ ลู่ชิงชาง ยายแก่ คุณบอกว่าใครคือลู่ชิงชาง ยายแก่ เธอเปิดเผยตัวเองแล้วยังลากฉันไปด้วยอีก ช่างเธอฉันจะไม่แซงทำอีกต่อไปแล้ว ฉันจะเปิดเผยให้ทั้งหมด ฉันคือเทพสงครามอันดับหนึ่งแห่งประเทศจีน ลู่ชิงชาง ลูกชิงชางยังไม่ตายจริงๆหลงไฟพอนทรีแห่งไปมันได้มาถึงพร้อมกับแบบเทพสงครามผู้ยิ่งใหญ่แห่งไปมันแล้วนายท่านพี่ชายเกิดเรื่องขึ้นแล้วข่าวการตายตอมๆของท่านไม่สามารถปิดบังได้อีกต่อไปองค์กรใหญ่ๆทั่วโลกต่างเปิดเผยการข่มขู่ว่าจะทำรังแค้นท่าน พอได้แล้ว ผมเพิ่งจะได้ความสงบสุขมาไม่กี่วันเอง มันง่ายสำหรับผมไหมเนี่ย เรียนท่านโซ เอาละหยุดเรื่องไร้สาระผิวเผินนี้เสียที
ทำไมเจ้าถึงไม่รีบไปอีกเดี๋ยวเจ้าเด็กเหลือขอคนนี้อาจจะตอบโต้ข้าอย่างรุนแรง โลกนี้ทำแบบจริงเกินไปแล้วเทพสงครามในตำนานลู่ชิงชางผู้ที่เคยตายไปแล้วแท้จริงแล้วคือพี่เคยของข้าไปกันเถอะ ไปกันเถอะ สรุปว่าพวกคุณรู้จักกันอยู่แล้วเหรอพวกคุณร่วมมือกันหลอกผมใช่ไหม ผมเพิ่งจะได้ความสงบสุขมาไม่กี่วันเอง มันง่ายสำหรับผมไหมเนี่ย พี่ชายทั้งหมดนี้ถูกจัดเตรียมโดยผู้ใหญ่เบื้องบนท่านก็รู้ข้าเป็นเพียงพนักงานคนหนึ่งเดี๋ยวพูดอย่าทำให้ข้าลำบากใจอีกเลยคุณนายสุผู้เท่าเปล่าไว้แล้วว่ามังกรที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำไม่ควรถูกลบหลู่เมื่อท่านได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วก็จงเดินทางต่อไป เอาละ แล้วพวกคุณเหล่านี้ควรจัดการอย่างไรพวกเราขอร้องเทพสงครามรู้ให้ไว้ชีวิตตระกูลผัว คุณไม่ได้บอกว่าตัวเองน่าเกรงขามมากเหรอคุณไม่ได้บอกว่าตัวคุณเองคือพญายมมีชีวิตเหรอ เทพสงครามลูกโปรดถือว่าข้าเป็นเพียงแค่ตนและปล่อยข้าไป หลงเฟย พยายามฆ่าท่านแม่ทัพเป่ยหมาง นั่นเป็นอาชญากรรมอะไร อาชญากรรมนี้มีโทษถึงตายทหารยำจับกุมพวก The เขาและ film พา was ตัวไป translated Mày. and narrated Bên by phải mày đây. M Media. เป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้คุณไม่หยิ่งพยองนักเหรอทำไมตอนนี้คุณถึงไม่บ้าคลั่งแล้วล่ะ เมื่อกี้คุณเอาแต่เรียกฉันว่าขยะ เรียกสามีของฉัน ตอนนี้ถ้าคุณกล้า ลองตะโกนแบบนั้นอีกครั้งสิ คุณต้องรับผิดชอบต่อความหยาบคายเมื่อครู่นี้ และขอโทษสามีของฉัน ฉันคือคุณหนูตระกูลหลินนะ แล้วไงถ้าแกคือลู่ชิงชาง แกจะทำอะไรฉันได้ เจ้าอย่าลืม ทุกคำพูดและการกระทำของเจ้าในตอนนี้ เป็นตัวแทนของเป่ยหมัง จงรักษาภาพลักษณ์ของเจ้าไว้ นับจากนี้ไป แกจะไม่ได้เป็น ประมุขตระกูล ท่านมาที่นี่ทำไม ป้ามาทำอะไรที่นี่ ท่านป้า ประมุขตระกูลเป็นท่านป้าของแกเหรอ ทั้งหมดนี้คือท่านป้า ของขวัญที่เตรียมไว้ให้แก คนโง่ ข้าก่อตั้งตระกูลหลินทั้งหมดนี้ เพื่ออูเวย นับตั้งแต่วันนี้ ข้ายกเลิกทุกสิ่งที่แก ได้รับจากตระกูลหลิน ใส่หัวไป ลู่เว่ยกลับมานี่เดี๋ยวนี้ เสวียดเป่า โปรดไว้ชีวิตผมด้วย วันนี้เป็นครั้งที่ 8 แล้วนะ เอวของผม ไม่มีทาง คุณป้าบอกว่าก่อนที่คุณจะกลับไปเป่ยหมาง คุณต้องทายาทไว้ให้ตระกูลซู ขอโทษนะครับที่นี่เซบานของลูชินชางหรือเปล่า พวกเขามาเคาะประตูเร็วขนาดนี้ เสวียดเป่า ชงเกาขี้รอฉันไว้เลย ฉันจะกลับมาเดี๋ยวนี้